โดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากกล้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เราจะถกกันถึงเรื่องของการเมืองมองไปข้างหน้าในปีหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละรัฐบาลชุดนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องประคับประคองรัฐบาลชุดนี้ให้ครบ4เดือนแล้วยุบสภาหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับการหาเสียงเลือกตั้งก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับหน้าตาการเมืองประเทศไทยจะเป็นอย่างไรมีผลนะฮะมีผลกับประเทศชาติผมพูดเสมอนะครับว่าประชาชนจะอยู่ดีกินดีได้การเมืองต้องดีถ้าไม่ดีถ้าวุ่นวายอดอยากแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละการเมืองข้างหน้าภูมิใจไทยนะเขาก็มั่นใจตอนนี้ก็มีคนหลั่งไหลเข้ามานะซบอกของภูมิใจไทยครับเติมเสียงเข้ามาเรื่อยๆทางด้านของฝั่งพรรคประชาชนก็บอกว่าแบบนี้นะฮะยังไม่เป็นการพยายามที่จะเติมเสียงให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเพราะหนึ่งในข้อตกลงของ MOA ก็คือห้ามเติมเสียงเข้ามาเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากถูกต้องไหมฮะนั่นคือ1ประเด็นอยู่ในข้อ MOA ก่อนหน้านี้แต่แม่เราไม่ได้มองตอนนี้เรามองไปข้างหน้าครับพรรคภูมิใจไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกหรือไม่นั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2ครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะต้องฟังดีๆเลยนะครับพรรคประชาชนเองนะครับก็มีอดีตสสของพรรคก้าวไกล44ท่านนะฮะที่ตอนนี้ก็ร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับไม่รู้ว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นอย่างไรเนื่องจากว่ามีการไปยื่นปปชนะปปชก็มีการเขาเรียกว่าไปสอบถามรายบุคคลเลยนะฮะว่าตกลงทำอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา112หรือไม่และบอกว่าจะต้องทำเสร็จภายในประมาณสิ้นปีนี้เอาละถ้ามีการตัดสินว่าผิดสมมติว่าผิดจริงเนี่ยก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับอันเนี้ยจะทำให้พรรคประชาชนระสำระสายอย่างแน่นอนวันนี้มาวิเคราะห์เรื่องของการเมืองคุณผู้ชมครับเรื่องใกล้ตัวฮะท่านแรกครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานรุมิตรกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนขวามือของผมครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้กรณี44สสนะฮะทางปปชเองนะครับก็กำลังการไต่สวนอยู่ตั้งแต่ตุลาคมนะฮะก็คือเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับอันนี้คือบนพื้นฐานของที่44สวเนี่ยร่วมกันแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112คาดว่าปปชจะส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกานะฮะภายในสิ้นปีนี้แหละฮะประมาณนี้นะฮะภายในธันวาคมนี้นะครับโดยการกระทำดังกล่าวเขาบอกว่าละเมิดจริยธรรมถ้าศาลฎีการับคำร้องนั่นหมายความว่าสสเหล่านี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีใช่ไหมครับเว้นแต่ศาลฎีกามีคำสั่งเป็นอย่างอื่นโอเคต้องมีพวกเขามีตรงนี้ศาลอาจจะมีคำสั่งแบบไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้าเกิดอยู่ที่ศาลฎีกาเช่นเจ้าตัวเขาร้องว่ามีเหตุไม่ขนาดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศาลจะให้หรือไม่ให้เอาเป็นว่าถ้าสมมติเกิดจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่กับ44สสอดีตสสนี่นะฮะของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาชนในวันนี้เพราะเขาบอกว่าตัวจี๊ดหลายท่านนะฮะที่แบบว่าเป็นแกนนำเป็นแถวหน้าของพรรคประชาชนก็อยู่ในคือกับร่างแหนี้ด้วยสภาชุดนี้คงกระทบน้อยเพราะยังไงก็ไม่ช้านานไม่เกิน31 มกราคมก็ต้องยุบสภาไปแน่นอนนะครับงั้นผลมีน้อยปัญหาของเรื่องคือจะสมัครสสในสมัยเลือกตั้งที่มาถึงหรือไม่นี่คือประเด็นและจะทำให้พลวัตการเมืองเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับอาจารย์มองไงครับเอาข้อกฎหมายก่อนเชิญครับคืออันที่1คือปปชจะส่งไปกี่คนยังไม่รู้คือ44คนเนี่ยนะครับเป็นสสปัจจุบันอยู่25คนครับเราก็ไม่ทราบนะครับว่าทั้ง44จะสมัครครบเป็นสสทุกคนหรือเปล่าโดยเฉพาะ25คนนี้ไม่ทราบได้ครับก็ดูก่อนว่าปปชส่งไปศาลฎีกากี่คนแล้วต่อมาก็ดูต่ออีกว่าแล้วศาลฎีกาเนี่ยท่านจะรับคำร้องไว้หรือไม่กี่คนรับหรือไม่แล้วถ้ารับแล้วรับกี่คนถ้ารับเนี่ยศาลจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยกี่คนไม่หยุดกี่คนอะไรแบบนี้คือเป็นข้อต้องดูต่อไปนะครับทีนี้ในแง่ข้อกฎหมายผมก็ไปเปิดดูรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะครับก็ไม่เจอตรงไหนนะว่าการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะเป็นเหตุในการสมัครสสไม่ได้ไม่มีนะครับแต่พอดีมันจะมีประเด็นตรงที่ว่าเกิดได้รับเลือกตั้งเป็นสสมาเนี่ยจะเข้าปฏิบัติหน้าที่สสได้ไหมเพราะถูกสั่งหยุดในสมัยนี้อะไรมันจะมีความยุ่งยากตรงนี้
นะครับทีนี้แต่ว่าถ้าไปเปิดดูพรปนะครับพระราชบัญญัติประกอบนูว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยมันมีมาตราหนึ่งคือมาตรา42วงเล็บ5ครับมันเขียนว่าคุณสมบัติต้องห้ามของการสมัคร ฮะ สสเนี่ยนะครับคืออยู่ในระหว่างการถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าคดีจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ อันเนี้ยไอ้ข้อนี้มันงอกมารัฐธรรมนูญไม่มีมันไปอยู่ในพรปคือไอ้การถูกร้องไปที่ศาลฎีกาเรื่องจริยธรรมนะครับมันเป็นสุดท้ายมันจบลงในพ้นตำแหน่งกับถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ว่าง่ายคือกกต.อาจจะตีความว่าดังนั้นจึงเข้าองค์ประกอบของคุณสมบัติต้องห้ามแล้วเพราะเรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันไปสู่การถูกเพิกถอนสิทธิ์แต่ผมเรียนว่าหลักของรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าคนที่ถูกร้องเนี่ยจะเป็นพรรคไหนเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหลักใหญ่อยู่ที่มาตรา29ยังไงครับคือต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้ยังไม่มีความผิดจนกว่าศาลพิพากษาดังนั้นเนี่ยก็มีประเด็นตรงนี้ว่ากกต.จะใช้มาตรา42วงเล็บ5ในการไม่รับสมัครหรือไม่ถ้าศาลรับคำร้องแล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าพอร้องปุ๊บก็จบที่ศาลฎีกาอยู่ดีเพราะถ้าหากว่าคุณทิมไปสมัครสสเนี่ยนะครับแล้วกกต.ประจำเขตเขาไม่รับสมัครขึ้นมานะครับหรือกกต.ระดับประเทศไม่รับขึ้นมาคือถ้าเป็นสสเขตก็สมัครที่เขตบัญชีรายชื่อก็สมัครระดับประเทศใช่ไหมครับเกิดไม่รับสมัครขึ้นมาประกาศชื่อผู้สมัครไม่มีเนี่ยไปร้องศาลฎีกาได้ก็อยู่ที่ศาลฎีกาอีกแหละสุดท้ายสรุปคือสมัครได้หรือไม่อยู่ที่ศาลฎีกาแต่ว่าข้อรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามเอาไว้โดยตรงแต่ว่าพรปมันมีเหมือนกับจะห้ามกึ่งเอาไว้อยู่ที่กกต.ตีความแต่ก็เดี๋ยวที่บอกครับจบที่ศาลฎีกาแต่เรื่องใหญ่คือสมัครได้นะก็มาต่อไปว่าพอได้รับเลือกตั้งเป็นสสเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ไหมเพราะว่าเรื่องแรกเลยคืออะไรครับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมันมีความยุ่งอยู่เหมือนกันนะครับแล้วสำคัญด้วยนะว่าการที่จะมีเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไปชิดกับการเลือกตั้งมากหรือประกาศเลือกตั้งมาแล้วยิ่งยุ่งหนักเข้าไปอีกถ้าหากว่ามันล่วงหน้านานเขายังอาจจะมีแผนปรับมือรับมืออะไรก็แต่นี่ไม่ได้พูดเรื่องการเมืองนะเอาแค่ข้อกฎหมายก่อนข้อกฎหมายแต่แน่นอนมันต้องมีการเมืองรวมอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าอาจารย์เพราะว่าหนึ่งในคำถามที่ผมจะถามคือว่าดูเหมือนว่านี่เป็นการวางหมากให้มันออกมาในรูปแบบนี้หรือไม่คืองั้นผมอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าหากเป็นเพียงแค่เรื่องการเข้าชื่อกันแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา1มาตราใดเนี่ยนะครับลำพังเพียงแค่การทำหน้าที่ของสสในสภาเนี่ยผมไม่เห็นว่าเป็นเหตุในการจะให้มีการรับคำร้องด้วยซ้ำไปคือถ้าเป็นแค่นี้นะคือมันต้องเป็นการกระทำอื่นนะครับลำพังเพียงสสเขาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจหน้าที่เขาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องแค่นี้ปปช.ส่งไปศาลเนี่ยก็แปลกแล้วผมคิดว่าศาลไม่รับถ้ามีแค่นั้นให้เราก็ไม่เห็นไงว่าในคำร้องปปช.เขามีอะไรบ้างเพราะ44ท่านก็จะมีความการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ต้องคือถ้าผมพูดอย่างนี้ก่อนว่าถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีการกระทำอื่นใดเนี่ยนะครับในเรื่องของการที่จะเข้าชื่อกันแก้ประมวลกฎหมายมาตรา1มาตราใดแม้จะเป็นมาตรา1 2ก็เถอะแล้วผมเรียนมาตรา1 2นี่เคยถูกแก้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของลำพังเพียงการแก้เสนอกันแก้แล้วจะถึงขนาดต้องพ้นตำแหน่งสสอาจจะมีอย่างอื่นอยู่มันต้องมีอย่างอื่นถ้าไม่มีอย่างอื่นเนี่ยเรื่องอื่นมันก็ต้องถึงขนาดนะที่ว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับโอเคอาจารย์นิรวันคิดไงครับคือตรงนี้เนี่ยเราคงต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าในส่วนของ44สสเนี่ยที่ถูกร้องเนี่ยจัดเป็นกี่กลุ่มบ้างนะเพราะการจัดกลุ่มแต่กลุ่มเนี่ยจะส่งผลทางการเมืองด้วยต้องจัดกลุ่มด้วยมีกลุ่มที่1เนี่ย25 คนครับคือยังเป็นสสปัจจุบันอยู่ปัจจุบันในนามพรรคประชาชนนะครับกลุ่มที่2เนี่ยก็คือ11 คนซึ่ง11 คนเนี้ยเขาออกจากแวดวงการเมืองไปตอนนี้นะครับและจะมีอีก8 คนนะครับซึ่งถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในตอนที่ถูกยุบพรรคนะครับคราวนี้หมายความว่า8 คนที่ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยอย่างไรก็ดีในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ยังไม่พ้นจากในเรื่องของระยะเวลาที่ถูกตัดสิทธิ์อยู่นะครับในขณะเดียวกัน11 คนกับ25 คนเนี่ยก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับสำหรับใน25 คนนั้นเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อ17นะซึ่ง17ตรงนี้เลื่อนไม่ได้ละนะเพราะว่าบัญชีรายชื่อที่ยื่นแบบกต.นี่คือบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลซึ่งวันนี้ถูกยุบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น17นี่ก็จะเป็นที่ว่างไป8ก็คือเลือกตั้งซ่อม
นะซึ่งถ้ามีการยุบสภาก่อนก็อาจจะยังไม่ทันมีเลือกตั้งซ่อมนะครับหรือเรื่องนี้ถ้าไปวินิจฉัยหลังจากยุบสภาแล้วก็อาจจะไม่มีผลที่จะต้องเลือกตั้งใหม่นะครับคราวนี้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปดูอีกว่าในการสมัครเนี่ยนะซึ่งวันนี้ข้อกฎหมายก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะสมัครได้หรือไม่นะแต่ว่าการลงตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาถ้าได้รับเลือกตั้งเข้ามานะเพราะว่ามันจะเป็นการติดในประเด็นเรื่องของจริยธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับด้วยและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไปดูอีกว่าสถานะของสสเหล่านี้เมื่ออยู่ในชั้นที่ปปชจะส่งไปยังศาลเนี่ยจะมีการจัดกลุ่มไหมซึ่งเชื่อว่าปปชน่าจะมีการจัดกลุ่มนะเพราะเวลาสอบเนี่ยปปชก็สอบแยกพฤติการของแต่ละบุคคลเป็นรายบุคคลไปเป็นรายบุคคลไปนะซึ่งพฤติการของ44สสเนี่ยอาจจะมีทั้งในส่วนที่เสนอกฎหมายอย่างเดียวนะครับหรือบางคนอาจจะไปมีพฤติการอื่นร่วมด้วยนะซึ่งอันนี้ก็ต้องไปอ้างอิงถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ2 ครั้งนะครับคือคดีล้มล้างการปกครองและคดียุบพรรคก้าวไกลซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ2 ครั้งนั้นเนี่ยได้อธิบายขยายความไว้ทั้งหมดว่ามีกระบวนการอย่างไรในการไปยื่นเสนอกฎหมายในการเอาไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับพฤติการบนเวทีหาเสียงในศาลลงรายละเอียดไปถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูอีกว่าบรรดา44สสเนี่ยใครจะเข้าพฤติการตรงไหนบ้างนะอาจจะกลุ่มที่1ในเรื่องของการเสนอกฎหมายเดียวอันนี้เป็นไปได้ว่าปปชอาจจะไม่ส่งไปศาลอย่างที่อาจารย์ปริญญากำลังตั้งข้อสังเกตว่าไม่น่าจะเข้ากับกลุ่มที่2คือมีพฤติการอื่นร่วมด้วยเช่นอาจจะไปหาเสียงนะครับในประเด็นนี้อาจจะมีการไปประกันตัวนะครับผู้ต้องหาอาจจะเป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวในประเด็นนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นพฤติการแวดล้อมของการเสนอกฎหมายก็จะถูกนำมาพิจารณาด้วยแล้วอาจารย์มองไหมครับว่ามีโอกาสทั้ง44คนจะปลิวหรือว่าแค่บางรายบุคคลผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนใน44คนหนักเบานะครับขึ้นอยู่กับพฤติการที่ไม่เท่ากันครับคราวนี้ใน44คนคุณผู้ชมครับก็มีแกนนำพรรคเขาเรียกว่าตัวจี๊ดอยู่หลายท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณเท้งณัฐพงศ์นะฮะคุณรังสิมันต์โรมเป็นต้นคุณไหมศิริกัญญาเป็นต้นถูกต้องไหมฮะแล้วยังมีหมอเก่งวายโยสสกายอีกซึ่งถือว่านี่คือจุดขายของพรรคประชาชนใช่ฮะถ้าสมมุติเกิดอะไรขึ้นกับไม่ได้บอกว่าจะเกิดนะแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลเหล่านี้โอ้โหกระทบพรรคประชาชนอย่างหนักเลยป่ะก็ส่งผลกระทบครับเพราะว่าในเวทีของการเลือกตั้งเนี่ยต้องบอกอีก4 เดือนเนี่ยการปูทางปูฐานใหม่เนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้บรรดาฐานเก่าคะแนนเสียงผู้สนับสนุนเก่านะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของบทบาทนะของบรรดานักการเมืองที่มีมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับภายใน4 เดือนเนี่ยจะสร้างเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนเนี่ยณวันนี้เลือดใหม่ที่เราเริ่มเห็นบทบาทหลายๆคนในพรรคประชาชนเนี่ยก็อาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะลุยในสนามเลือกตั้งเพียงลำพังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่อันหนึ่งเหมือนกันนอกจากเรื่องของการที่จะหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะซึ่งวันนี้เนี่ยพรรคประชาชนนอกจากหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าคนอื่นเนี่ยจะมีใครที่ถูกพูดถึงชื่อตรงนี้ขึ้นมายังไม่พูดครับแต่เขาบอกมีเตรียมไว้แล้วก็ต้องดูว่าจะเป็นใครคือตอนนี้ที่ชัดเจนต้องเป็นหัวหน้าพรรคคุณณัฐพงศ์นะครับคนเดียวนะครับแต่อีก2 ตำแหน่งที่อยู่ในแคนดิเดตนายกเนี่ยซึ่งเชื่อว่าครั้งนี้พรรคประชาชนจากบทเรียนต่างๆในทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเสนอแคนดิเดตมากกว่า1 คนคุณไหมศิริกัญญาก็เป็นหนึ่งในหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็มีชื่อที่ถูกพูดถึงนะครับแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันไงเดี๋ยวผมจะกลับมาถามอาจารย์ในประเด็นเรื่องของการเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันนานเนาะอาจารย์ครับประเด็นเรื่องของการยกมือให้ภูมิใจไทยในการเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เนี่ยมันมี after shock มี after effect เกิดขึ้นกับพรรคประชาชนมากน้อยแค่ไหนอยากจะให้เชิญอาจารย์มาวิเคราะห์กันในประเด็นนี้เพราะมันจะมองเห็นอนาคตไปข้างหน้าว่าตกลงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมีบางท่านบอกว่าจะมีการยุบสภาก่อน4 เดือนด้วยซ้ำคนนั้นคือคุณเทพไทยเสนพงศ์เคยพูดในรายการนะครับบอกว่าไม่ต้องถึง4 เดือนหรอกประมาณเนี่ยแหละ3 เดือนกว่าก็ชิงยุบสภาก่อนแล้วเพราะอาจจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในสิ้นปีนี้ถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจปั๊บมันยุบสภาไม่ได้ถูกต้องไหมฮะก็อาจจะชิงยุบสภาก่อนอันนี้เป็นหนึ่งในประเด็นที่อยากจะถามอาจารย์นะครับแต่อาจารย์ปริญญาฮะคิดเห็นอย่างไรกับแกนนำหลายๆคนถ้าสมมติเกิดต้องโดนเนี่ยเกิดต้องปลิวอย่างที่ผมพูดรายชื่อไปเมื่อสักครู่เมื่อจะคุณเท้งคือต้องอธิบายเพิ่มเติมนี้ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันด้วยนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีนะครับเรื่องของการมาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่คือสสสมัครไม่ได้คือต้องคดีอาญาใช่ไหมครับดูที่ว่าจะถึงชั้นที่สุดไหมหรือแค่ชั้นต้นก็พ้นตำแหน่งก็อยู่แค่ตรงนี้ที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่เรียกว่าศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือรัฐธรรมนูญบอกให้หยุดได้เลยใช่ไหมครับกรณีนี้คือรัฐธรรมนูญให้หยุดนะครับแต่ศาลให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อได้กรณีของจริยธรรมนะครับอันที่2เนี่ยมันไม่เคยมีนะครับเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนเขียนขึ้นมาแล้วมาใช้กับฝ่ายการเมือง
พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเนี่ยคืออาจารย์มีชัยท่านก็เหมือนกับว่าให้ศาลนูนเนี่ยเป็นคนเขียนจริยธรรมมาคุมนักการเมืองความจริงจริยธรรมชื่อว่าประมวลจริยธรรมสำหรับตุลาการศาลนูนและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับความจริงเขียนมาเพื่อใช้กับศาลนูนกับองค์กรอิสระแต่ไม่เคยใช้กับศาลนูนองค์กรอิสระเลยแต่ถูกใช้กับนายกนักการเมืองนักการแล้วก็ผู้ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับมันก็มีปัญหาในแง่นี้อยู่แล้วว่าทำให้ฝ่ายตุลาการเนี่ยนะครับซึ่งที่มาตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องที่มาที่มันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนอย่างเพียงพอนะฮะดังนั้นเนี่ยพอถ้อยคำตามจริยธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ศาลเนี่ยเป็นคนเขียนและเป็นคนตีความแต่พอดีศาลนี้เนี่ยเป็นศาลฎีกาไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลฎีกาเนี่ยมีเป็นศาลนูนมีความเป็นศาลน้อยมีความการเมืองมากเพราะบวชเอาแต่ศาลฎีกาเนี่ยเป็นศาลผมก็เข้าใจว่าศาลท่านก็ต้องทำงานแบบศาลใช่ไหมครับในการดูทั้งข้อเท็จจริงทั้งข้อกฎหมายแต่เรื่องใหญ่อยู่นี้ครับคุณทินคือมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าพอหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วสมัครได้ไหมต่อให้สมัครได้เป็นสสได้เนี่ยไอ้ความหยุดปฏิบัติหน้าที่มันติดตัวไปในรับเลือกตั้งกลับเข้ามาไอ้ตรงนี้คือประเด็นแล้วผลมันมีตั้งแต่ตอนโหวตเลือกนายกตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยอันนี้คือผลดังนั้นเนี่ยนะครับการที่พรรคประชาชนเกิดเขาจะหลบเช่นบรรดาพวกคือตอนนี้แอคทีฟเนี่ยคือแค่25 คน25 คนเนี่ยนะครับเกิดเขาลงสมัครสสหมดผมเข้าใจว่าพรรคประชาชนเขาคงจะพยายามจะให้เป็นสสบัญชีรายชื่อให้หมดถูกไหมฮะเพราะเกิดพ้นตำแหน่งขึ้นมาเนี่ยก็เลื่อนขึ้นมาไม่ต้องเลือกใหม่แต่การหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันเลื่อนไม่ได้คุณทินแต่เสียงโหวตมันจะหายไปตอนโหวตเลือกนายกนึกออกไหมฮะนี่คือปัญหาหรือนายกเนี่ยนะครับว่าที่นายกมีได้3 คนผมก็จะพรรคประชาชนเขาก็ต้องคิดว่าคนที่จะมา1 ใน 3 คนใน3 คนเนี่ยต้องมีอย่างน้อยคน2 คนที่ไม่อยู่ใน25 คนนี้เพราะถ้าเกิดอยู่หมดปุ๊บเดี๋ยวตัวเลือกเป็นนายกเนี่ยไม่มีนะครับแต่เรื่องใหญ่คือไอ้เรื่องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไงนึกออกไหมครับถ้าพ้นตำแหน่งซะเลยมันก็เลื่อนขึ้นมาถ้าเป็นสสปฏิริษีแต่เพราะอันเนี้ยมันยุ่งกว่าทีนี้พรรคประชาชนเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าดูจากตอนเป็นพรรคอนาคตใหม่ก็ดีแล้วก็ก้าวไกลเป็นพรรคก้าวไกลก็ดีเนี่ยเป็นพรรคที่คนเขาเลือกด้วยความเป็นพรรคมากกว่าตัวบุคคลแน่นอนจุดขายที่เป็นเรื่องของว่าที่นายกก็เป็นจุดขายอยู่แล้วแต่สสเขตก็ดีสสบัญชีรายชื่อก็ดีเนี่ยคนเขาดูส่วนใหญ่เขาดูเรื่องความเป็นพรรคใช่ไหมครับผมเองก็มองว่าในแง่ของการจะได้รับกลับเข้ามาเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาเผลอพอดีพอร้ายเนี่ยนะครับพอกระแสมาในทางที่พรรคประชาชนโดนแบบเนี้ยคะแนนความเห็นใจจะเพิ่มด้วยซ้ำไปแต่ปัญหาคือตัวคนเนี่ยถ้าพรรคประชาชนเขาเล็งข้ามช็อตไปนะว่าถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วถึงตอนกลับมาใหม่เนี่ยโหวตนายกไม่ได้ก็มีปัญหาก็จะหลบเอาคนอื่นขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้มันยากสำหรับพรรคประชาชนในการตัดสินใจมันมีผลแน่นอนแล้วการที่ปปชคุณทินถามว่ามันการเมืองไหมเนี่ยพอปปชมาทำเอาใกล้ๆจะเลือกตั้งเนี่ยคนยังไงก็มองว่ามันเกี่ยวกับการเมืองเป็นความตั้งใจบางอย่างหรือไม่ต้องคำว่าหรือไม่ด้วยนะฮะอาจารย์ทุพรคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับและสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับพรรคประชาชนในการเลือกตั้งสนามหน้าที่จะเกิดขึ้นนี้นะฮะจะอยู่ในอันดับแรงกิ้งประมาณไหนจะมาเป็นอันดับ1หรือรองลงมาแล้วพรรคภูมิใจไทยล่ะครับจะขึ้นมาแล้วเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งหน้าหรือไม่เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของอาจารย์ทั้ง2 ท่านสักครู่เดียวครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2 จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Guide Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Guide Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Guide Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Guide Screen
รองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri-Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาก ลับมากันต่อครับคุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์ปริญญาและอาจารย์ยุทธพรนะครับพูดคุยกันต่อเลยนะฮะอาจารย์ยุทธพรอาจารย์ปริญญาตั้งข้อสังเกตน่าสนใจเหมือนกันนะฮะไม่ใช่น่าสงสัยนะ ข้อสังเกตน่าสงสัย น่าสง สัยใคร น่า ฮะ สนใจน่าสนใจน่าสงสัยในตัวผมแหละน่าสนใจ ครับ ว่าวิธีการของพรรคประชาชนในครั้งหน้าเขาอาจจะมีการหลบถ้าสมมติเขารู้เขาหลบแล้วก็เอาคนอื่นมา ก็เรียกว่ารับมือ ต้องรับมือ ใครโดนก็ต้องรับมืออ่ะ คือตอนนี้ อาจารย์ ขึ้นอยู่กับ ยุทธพร ไทม์ไลน์นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วปปชจะมีมติส่งสารได้เมื่อไหร่ ครับ ก่อนหรือหลังเลือกตั้งนะครับ ตาม ถ้ ข่าวบอกว่าส่งไปศาลฎีกา ครับ ภายในเดือนธันวา คือ ก่อนเลือกตั้ง ฮะ สิฮะ ระเบียบของปปชเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไต่สวนให้เสร็จภายใน 2 ปี ครับ นะแต่ถ้าไม่เสร็จเนี่ยขยายต่อได้ แต่ต้องไม่เกินรวมทั้งหมดใน3 ปี ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาที่จะขยายต่อได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าไทม์ไลน์ในการที่จะส่งไปสู่ศาลฎีกาเนี่ยจะส่งไปอย่างไรนะถ้าส่งก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับแน่นอนส่งผลกระทบต่อพรรคประชาชนในสนามเลือกตั้งในการที่จะต้องไปหาแคนดิเดตนายกคนใหม่เพราะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็อยู่ในนี้ด้วย อยู่ในรายชื่อนี้ นะครับหรือบัญชีรายชื่ออะไรต่างๆ แล้วก็ต้องเตรียมรับมือว่าจะสมัครได้ไหมแล้วสมัครได้แล้วได้รับเลือกจะดำรงตำแหน่งได้ไหมอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องถกเถียงกันต่ออในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าไปมีการยื่นนะครับต่อศาลก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นคะแนนบวกให้กับพรรคประชาชนนะเป็นคะแนนสงสารคะแนนเห็นใจให้กับพรรคประชาชนใน อย่างที่อาจารย์ ตั้ง อันนี้อาจารย์เห็นด้วยกับอาจารย์ปริญญาที่มองตรงนี้อาจจะเป็นอีก เป็น โมเมนตัม บวก หนึ่ง โมเมนตัมทางการเมืองให้กับทางพรรคประชาชน ครับ แต่ถ้ากรณีนี้ไปเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งนะครับอย่าลืมว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยตัวเลขมันปรากฏออกมาละพรรคไหนได้เท่าไหร่พรรคไหนได้กี่ที่นั่งอันดับ1อันดับ2จะจับขั้วสมการการเมืองยังไง ฮะ แล้วถ้าไปปรากฏตรงนั้นนะครับแล้วมีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็หมายว่าสสจำนวนเนี้ยนะครับใน44สสเนี่ยอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะอย่างที่บอกบางคนก็ถูกตัดสิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถมาร่วมโหวตเลือกนะครับนายกรัฐมนตรีได้นะหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่สสในด้านอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือกรณีที่ไปหลังจากการเลือกตั้งแล้วก็เห็นตัวเลขเห็นสมการการเมืองอะไรต่างๆแล้วว่าจะจัดตั้งรัฐบาลยังไงนะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ตรงเนี้ยว่าผลมันจะออกมาแบบไหนนะครับเพราะอย่าลืมว่าในการเลือกตั้งอีก4 เดือนเนี่ยนะครับแต่ละพรรคเนี่ยมีประเด็นต่างๆที่ต้องเคลียร์ด้วยกันทั้งนั้นมีโจทย์มีการบ้านที่ต้องกลับไปทำทั้งนั้นนะพรรคประชาชน ทุกคนมีแผลหมดว่ากันเถอะ เรียกว่าการบ้านนะครับนะพรรคประชาชนก็คือเรื่อง44สสนะครับอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของเขา ครับ นะครับในแง่ของพรรคเพื่อไทยก็คือการไปฟื้นฐานคะแนนนิยมต่างๆของพรรคให้กลับมานะครับแล้วก็หยุดปรากฏการณ์สสย้ายพรรคอะไรต่างๆเหล่านี้ในขณะที่ภูมิใจไทยก็คือเรื่องของคดีความของพรรคนะเขากระโดงหัวสวอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งในช่วงระยะเวลา4 เดือนตรงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการสรรหาองค์กรอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกกต.นะครับที่จะมีการผลัดเปลี่ยนเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไปรวมถึงเรื่องการขับเคลื่อนงบประมาณการแต่งตั้งโยกย้ายค่าการต่างๆด้วยดังนั้นแต่ละพรรคเนี่ยก็จะมีการบ้านมีโจทย์ที่ต้องไปทำด้วยกันทั้งนั้นนะครับส่วนสำหรับพรรคประชาชนเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ไม่เรียกว่าเบานะครับก็เรียกว่าหนักพอสมควรเพราะว่าไม่ใช่มีแค่เรื่อง44สสแต่ว่ายังต้องมีปมในการไปโหวตเลือกรัฐบาลชุดนี้นะที่ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่อพรรคประชาชนอีกด้วยอาจารย์ปริญญาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมาช่วงนี้เรื่องของปปชทำไมถึงมาช่วงนี้อาจารย์มองในประเด็นนี้ก็แน่นอนแหละครับมันเกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะเรื่องนี้ตรงไปตรงมาเกี่ยวข้องกับ มันเป็นคดีการเมืองนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้วล่ะแล้วก็อย่างที่เมื่อสู้ผมบอกว่ามันมีผลได้ผลเสียนะการที่จะส่งไปสู่ศาลก่อนหรือหลังเลือกตั้งเนี่ยผลมันคนละแบบแล้วอาจารย์คิดว่าจะ
ผมยัง ก่อน เชื่อว่าหลังเลือกตั้ง เพื่อที่จะดูตัวเลขการเลือกตั้งก่อนนะ ใช่ครับจะเห็นสมการการเมืองที่เกิดขึ้นตรงนั้นก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วค่อยว่าอีก ว่าจะเป็นยังไง ใช่ โหอาจารย์ direct injection ขนาดนี้ ครับ ไม่อ้อมค้อม แม่ผมพร้อมชัดเจน นั่นหมายความว่ามันก็เหมือนเป็นดาบอีกอันนึงสำหรับไม่รู้ใครนะ ในการที่จะทำให้สมการการ อัน เมื นี้ อง คือจินตนาการนะทั้งหมดนี่จินตนาการนะ ใช่ผมจินตนาการเอาเองไงใช่ไหม ครับ มันก็เป็นอีกดาบหนึ่งสำหรับในการ ครับ อย่าเรียกว่าดาบเลยเอาเป็นว่าเรียก เครื่องมือ ในการปั้นการเมืองให้ไปในทางไหน อืม อย่างนี้แหละฮะ ก็ถ้าเราจินตนาการแบบนั้นก็ได้นะครับว่ามันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องคดี4 สสก็เป็นเงื่อนไขทางการเมืองอะไรต่างๆ ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับว่าหนึ่งในประเด็นที่ทำให้พรรคประชาชนเนี่ยมาโหวตจัดตั้งรัฐบาลครั้งเนี้ยภายใต้ MOA ต่างๆเนี่ยมันก็มีดีลอะไรหรือเปล่านะซึ่งตรงเนี้ยคือความผิดพลาดของพรรคประชาชนที่ไม่ทำให้ชัดเจน โอ้ยผมอยาก ในตอนที่จะโหวต โอเค ครับ แป๊บหนึ่งผมจะวิเคราะห์ประเด็นอยากให้อาจารย์พูด ได้ ประเด็นเรื่องของ MOA ครั้งนี้เหมือนกันนะครับ อาจารย์ปริยาคิดยังไงครับว่าสิ่งที่อาจารย์ คือถ้าปปชยื่ ก่อน หรือหลัง ส่งคำร้องให้ศาลฎีกาหลังเลือกตั้งก็ปัญหาก็ไม่มี มันก็ยุ่งน้อยปัญหามีแต่มันยุ่งน้อยกว่า ส่งให้ก่อนเลือกตั้ง ผมได้มองงี้ครับว่าถ้าพูดว่าปปชส่งให้ก่อนเลือกตั้งเช่นธันวาเนี่ยผมเข้าใจว่าศาลฎีกาท่านคงเห็นแล้วว่าเรื่องนี้มันพัวพันในทางการเมือง ผมเชื่อว่าถ้าศาลท่านรับเนี่ยนะครับ ก็จะรับแบบไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะในแง่ความยุติธรรมเนี่ยไอ้แบบนี้มันให้ผลที่มากกว่าเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันยุ่งตายเลยจะรับเลือกตั้งกลับเข้ามาเนี่ยนะครับแต่ยกมือไม่ได้ คุณทินนึกดูสภาพดูนะครับ เกิดสมมุติว่าตามโพลนะครับพรรคส้มเนี่ยตอนนี้เขา 33%อันนี้อ้างอิงนิดาโพลเขาลงมา 13 จากเดิมเขา46เหลือ 33% ครับ ส่วนภูมิใจไทยเนี่ยขึ้นมา 13%จาก 9 คุณอนุทินจาก 9 ขึ้นเป็น 20ถูกไหมอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเกิดพรรคประชาชนเขาลงมาอีกหน่อยสมมติพรรคภูมิใจขึ้นไปอีกนิด แล้วเกิดชนะกันไม่มากชนะกันที่25สมมติ20-25แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแม้ว่าสสพรรคประชาชนจะมากกว่า แต่เพราะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป25 คน อันนี้ชี้ ใช่ครับ ได้เลย เพราะคุณอนุทินก็เป็นนายกกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งไปเลย ผมเข้าใจว่าศาลฎีกาเนี่ยท่านคงจะต้องระวังไม่ให้การกระบวนการที่ทำไปพันกับเรื่องการเมืองขนาดนั้น ผมก็เลยมองว่าคือถ้าหากว่าปปชส่งหลังเลือกตั้งก็ยุ่งน้อย ไปว่ากันหลังเลือกตั้งไปแล้วกัน แต่พอถ้าเกิดส่งเดือนธันวาเนี่ยผมว่าศาลฎีกาท่านเนี่ยจะรับคำร้องเนี่ยท่านน่าจะรับในแบบที่เรียกว่ามีความผิดถึงขนาดฝ่าฝืนจะทำอย่างร้ายแรงจริง ๆ แล้วคงจะไม่น่าจะถ้าไม่ถึงขนาดจริงๆเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่กันซะทั้งหมด เพราะมันจะมีผลนะครับไปถึงการโหวตนายกในการเลือกตั้งหลังเลือกตั้งสสคือต้องเข้าใจว่าในแง่จำนวนสสเนี่ยผมเชื่อว่าเผลอๆเนี่ยไม่เผลอละเอาวิเคราะห์ตรงๆเลยอย่าลืมว่าพรรคอนาคตใหม่เขาโตขึ้นมาเพราะพรรคถูกยุบ ครับ ถูกไหมฮะคือพรรคส้มเนี่ยพอตีปุ๊บเขาจะโตงั้นจำนวนเนี่ยผมว่าเผลอๆเพิ่มแต่ตัวคนที่จะมาโหวตนายก หรือตัวคนที่จะเป็นคนทำงานเป็นแกนนำไปดำเนินการทางการเมืองเนี่ยเขาจะมีปัญหาเพราะว่าคนที่เป็นผู้นำของเขาในรุ่นนี้ก็จะหายไปที่เป็นแถวหน้าก็จะลำบากเขามีแต่ว่าเขามีสส143 คนใช่ไหมคุณทินดังนั้นเนี่ยเขาหายไป25เขายังมีบุคลากรอยู่ เพียงแต่ว่าคนที่เป็นบทบาทโดดเด่นแกนนำเนี่ยก็จะลำบาก แต่ผมเชื่อว่าศาลฎีกานะครับน่าจะถ้ารับคำร้องก่อนเลือกตั้งนะน่าจะรับให้เลือกตั้งกกตไม่รับสมัครขึ้นมาผมว่าศาลฎีกาก็แก้ให้สมัครนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะมันกระทบการเมือง ซึ่งศาลยุติธรรมต้องพึงหลีกเลี่ยงอยู่ตรงนี้มากกว่า แต่ว่าคุณทินคืออย่างนี้การเลือกตั้งเนี่ยนะครับยุบสภาเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นก่อน31 มกราคม 69 อาจารย์คิดว่า คือเปิดสภาคือมันมีเงื่อนไขเดียว คือ ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะ ฮะ คือถ้าพรรคเพื่อไทยก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาเมื่อไหร่ ฮะ มีโอกาสมากที่จะเลือกตั้งก่อน อ่ะ เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยเขามีเสียงไม่รอดนะครับ คือแม้ว่าคือผมหมายถึงว่าต่อให้พรรคประชาชนเนี่ยเขางดออกเสียงนะครับแต่มันก็เสี่ยงเช่นถ้าเพื่อไทยเขาเข้าเป้ามีหลักฐานมีอะไรที่แบบพรรคประชาชนเขาจะยังไงแล้วเรื่องก็ยุ่งทั้งกับส้มทั้งกับน้ำเงินนะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อ
มีการเสนอยติใช้คำนี้เลยนะมีการเสนอยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยจะยุบสภาไม่ได้แล้วถ้าหากว่าพ้นตำแหน่งขึ้นมา เกิดพรรคส้มเขาโอ้โหตายแล้วอย่างนี้มันไม่ลงว่าจะงดออกเสียงก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะมันจะยุ่งหนักเข้าไปอีก เพราะว่ามันจะไม่นำไปสู่การยุบสภามันจะนำไปสู่การเลือกนายกคนใหม่ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเขาไม่มีว่าที่นายกแล้วที่จะมาแทนพรรคส้มก็ไม่มีใช่ไหมยุ่งดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณอนุทินเผลอๆเนี่ยถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยทำท่าจะยื่นเนี่ยเป็นไปได้มากว่าเงื่อนไขนำไปสู่การเลือกตั้งเร็วเนี่ยคือยุบสภาก่อนมันจะเกิดขึ้นนี่คือมุมมองของอาจารย์ปริญญานะคิดว่ามีโอกาสที่จะยุบสภาก่อนกำหนดเดิมที่มีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งไปสอดคล้องคือมันอยู่ที่คุณเทพไทยพูดก่อนหน้านี้ในโต๊ะถกไปถึงนี่นะครับส่วนอาจารย์ยุทธพรคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอีกมุมมองหนึ่งนะครับและแน่นอนเดี๋ยวมาวิเคราะห์นะครับพรรคประชาชนกับการที่ยกมือให้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับมันเป็นผลพวง after shock effect จนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับเรื่องของคะแนนนิยมก็ดีเรื่องของมุมมองต่างๆก็ดีพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา จุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสินนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อครับอาจารย์ปริญญากับอาจารย์ยุทธพรอยู่ในรายการนะฮะพูดคุยกันต่อนะครับอาจารย์ยุทธพรครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของการยุบสภานะฮะแน่นอนตามกำหนดเดิมก็คือ4 เดือนมกราคม30 มกราถูกต้องไหมฮะนั่นคือสิ่งที่คุยกันใน MOA 4 เดือนนะครับแต่อาจารย์ปริญญามองว่ามีโอกาสนะที่จะยุบสภาก่อนนั่นหมายความว่าถ้ายุบสภาก่อนเราก็ได้เลือกตั้งก่อนนะครับทำไมต้องยุบสภาก่อนล่ะครับก็เพราะว่ามีเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งคาดว่าอยู่ที่เพื่อไทยว่าจะยื่นมันมี2ประเด็นน่าจะยื่นแหละไม่แน่ก็สมมติไม่แน่ถ้าหากว่าการยื่นนำไปสู่การยุบสภาเนี่ยเพื่อไทยก็ต้องมาเมินไงว่าตัวเองตอนนี้คะแนนนิยมมันตีตื้นกลับมาพอหรือยังก่อนที่จะอย่าลืมนะเขาหยับขึ้นมา 2% 2.4% นะพูดเป๊ะๆตอนที่คุณทักษิณกลับมารับโทษเนี่ยคะแนนแต่11ขยับมา13กว่าเขาอาจจะคิดเฮ้ยโมเมนตัมมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็อันนี้ต้องอยู่ที่เขาแหละอาจารย์ปริญญามองแบบนี้แต่อาจารย์ทุพรคิดว่าจะมีการยุบสภาก่อนกำหนดไหมผมคิดว่าโอกาสที่รัฐบาลจะอยู่ครบ4เดือนมีมากกว่าเพราะหนึ่งก็คือว่าการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา151เนี่ยครับแม้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีโอกาสที่ยื่นสูงนะแต่พอยื่นไปแล้วเนี่ยมาตรา151เขานับเสียงไม่ไว้วางใจนะซึ่งนั่นหมายว่าจะต้องมีความร่วมมือจากพรรคประชาชนด้วยในการโหวตจึงจะเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรนะคือเพื่อไทยโหวตพรรคเดียวเนี่ยไม่พอนะครับเพราะไม่ได้นับเสียงฝั่งไว้วางใจนะ151เนี่ยนับเสียงฝั่งไม่ไว้วางใจเพราะนั้นต้อง2พรรครวมกันนะครับเป็นอย่างน้อยจึงจะพอนะแต่คราวนี้เนี่ยพรรคประชาชนผมเชื่อว่าถ้าเพื่อไทยยื่นก็เป็นไปได้ที่ประชาชนจะงดออกเสียงในการโหวตในเรื่องของการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะเขาดีลกันแล้วหรือยังไงนั้นเราไม่รู้ เขาดีลไม่ดีลแต่ว่าจะมีการสร้างวาทกรรมเพื่อรองรับความชอบธรรมได้มากมายครับนะเช่นหนึ่งก็คือว่ายังอยู่ในกระบวนการของการแก้รัฐธรรมนูญอยู่นะเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการมีรัฐธรรมนูญใหม่นะอันที่สองก็คือว่าอยู่ในเงื่อนไข MOA นะครับที่จะเดินหน้าตาม MOA ที่ได้ตกลงกันไว้นะครับในตอนโหวตจัดตั้งรัฐบาลว่า4เดือนนั้นที่3ก็คืออาจจะบอกว่าอันนี้คือการยื่นโดยพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นการยื่นโดยพรรคฝ่ายแค้นนะก็คือยื่นเพื่อชำระความแค้นไม่ได้ตั้งใจที่จะมีการตรวจสอบอย่างแท้จริงมันมีการประดิษฐ์สร้างวัฒกรรมอะไรด้วยเยอะแยะในการที่รองรับความชอบธรรมตรงนี้นะเพราะนั้นเป็นไปได้ที่ถึงเพื่อไทยยื่นเสียงไม่ไว้วางใจก็ไม่ถึงกึ่งหนึ่งซึ่งก็เป็นผลให้รัฐบาลก็ได้ไปต่อแต่ถ้าสมมติข้อมูลของพรรคเพื่อไทยแน่นยื่นมาปุ๊บโอ้โหอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอก
ครับ ไม่ได้ว่ะ ปึ้งปั้งเลย มันปึ้งปั้งมันแบบ ก็นี่ คือถ้าไม่ยกมือไม่ไว้วางใจ ครับ นี่คือจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกับประชาชนที่เขาฟังทั้งหมดและข้อมูลขนาดนี้แล้วอะ ก็นี่ไงผมบอกแล้วไงมันการผลิตสร้างวัฒกรรมสนับสนุนความชอบธรรมได้เยอะแยะนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ไปลงไว้วางใจเขาลงงดออกเสียง มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ คือตอนนี้ต้องเข้าใจ อัน โอ นี้ เค ครับ อันนี้มันจะลิงก์กับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อคือ MOA นี่ผมเชื่อว่าแฟนๆของ ครับ พรรคประชาชนหลายคนก็รู้สึกผิดหวัง ว่าไปยกมือให้คุณอนุทินทำไม ครับ นึกออกไหมฮะยกมือให้ภูมิใจไทย ครับ ทำไม แล้วนับภาษาอะไรถ้าเขาจะงดออกเสียงพี่ไม่ไว้วางใจจะทำไม่ได้ โอ้โหนี่เป็นโอกาสที่คุณจะแสดงความนึกออกไหมฮะ คือมันอย่างนี้คุณทิน คือถ้าเกิด โอเค คุณอนุทินพ้นตำแหน่งเพราะถูกลงมติไม่ไว้วางใจคือเสียงเนี่ยตามมาตรา151นะครับเสียงไม่ไว้วางใจต้องมากกว่ากึ่งหนึ่ง มากกว่ากึ่งหนึ่ง คือ 247 คือเหมือนว่าตำพังเพียงเพื่อไทยเนี่ยไม่พอ ไม่ได้ ประชาชนก็ต้องมาร่วมด้วย ใช่ครับ ถึงจะพ้นตำแหน่ง ใช่ครับ ทีนี้เขาก็ต้องถ้าพ้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต่อให้พี่ปายเข้าเป้า พ้นปุ๊บเนี่ยนะกระบวนการมันคือนำไปสู่การเลือกนายกคนใหม่ ครับ ตรงนี้นะครับที่ทำให้พรรคประชาชนจะเข้ามุมที่เรียกว่าลำบากมากเลยว่าจะเล่นยังไงต่ออเป็นไปได้มากนะครับ ถ้าหากว่ามีการอภิปรายเกิดขึ้นจริงแล้วคุณอนุทินไม่ยุบสภาก่อนนะครับพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีวิธีการแบบนี้ คืองดออกเสียงบนเงื่อนไขว่าคุณอนุทินต้องเมื่อพิปรายจบยุบสภาทันที ถ้าถึงตรงนั้นนะ เพราะว่าเกมเนี่ยต่อให้เพื่อไทยพิปรายเข้าเป้าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าหากว่าประชาชนเขาร่วมไม่ไว้วางใจด้วยเนี่ยกระบวนการคือยุบสภาไม่เกิดเพราะมันต้องเลือกนายกคนใหม่ แล้วมันไปเริ่มต้นแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วในคราวนี้เนี่ยทั้งภูมิใจไทยทั้ง ก็ไม่มีผู้เล่นแล้ว ก็จะเหลือใครเป็นคุณชัยเกษม ชัยเกษมนิติสิริ อันนี้ผมคิดว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่าคุณอนุทินถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คงไม่อยากเห็น ที่จะมีการเปิดพิปรายไม่ไว้วางใจเพราะมันเสี่ยง และพรรคประชาชนเองก็คงจะลำบาก เพราะขืนลงมติไม่ไว้วางใจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันไม่นำไปสู่การยุบสภา แต่มันนำมาสู่การต้องเลือกนายกคนใหม่นึกไหมฮะอันเนี้ยก็เป็นเกมที่ถ้าหากเพื่อไทยก็บอกต้องการสร้างความนึกออกไหมต้องการขี่พรรคส้มพรรคน้ำเงินอาจจะเล่นเกมนี้ก็ได้ ให้น้ำเงินกับส้มลำบากเข้าไว้อะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้สิ่งสำคัญมากนะผมว่าตอนเนี้ยนะครับพรรคส้มเนี่ยเขาต้องหนีคำว่าฝ่ายค้ำให้ได้ โอเคหนีคำว่าฝ่ายค้ำคุณผู้ชมครับอาจารย์คิดประเด็นนี้ไว้ก่อนนะครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไปเถียง Facebook เสีย7 HD News เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะฮะจากท่านสองท่านด้วยนะครับว่า MOA ครั้งนี้พรรคประชาชนเสียหายหรือว่าได้คะแนนบวกจากการยกมือให้ภูมิใจไทยอันนี้เป็นน่าสนใจเพราะผมไม่เคยได้คุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อในออนไลน์ขอบคุณมากครับในทีวีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไปเถียงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรามีโหวตนะฮะพอดีขออภัยนะครับโหวตของเรามันเด้งออกไปก่อนหน้านี้นะครับเราต้องทำการโหวตใหม่นะคุณผู้ชมครับคุณคิดว่าสมัยหน้าพรรคส้มฮะจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ได้ร่วมนะฮะไม่ได้ร่วมและไม่แน่ใจก็โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับต้องขออภัยนะฮะผู้ที่โหวตกันเข้ามา 2-3 พันโหวตก่อนหน้านี้เด้งไปหมดแล้วนะครับโหวตใหม่ครับยังอยู่กับอาจารย์ยุทธพรนะครับอาจารย์ปริญญาเราพูดคุยกันถึงอนาคตการเมืองไทยนะมองข้ามช็อตไปเลยนะครับโดยเฉพาะพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยและแน่นอนคีย์เพลเยอร์อีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยการเมืองของไทยจะเป็นอย่างไรก็วิเคราะห์กันนะครับและแน่นอน44สสนะที่เป็นอดีตสสก้าวไกลนะครับซึ่ง44ท่านนี้นะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหากรณีร่วมกันเสนอและร่วมกันลงชื่อในร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะซึ่งทางปปชก็เริ่มไต่สวนเป็นรายบุคคลไปนะฮะทีละคนรายบุคคลไปนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีไดนามิกหรือพฤติการที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งเรากำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่าทำไมถึงมาช่วงนี้ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงมาช่วงนี้ช่วงที่มันอีกไม่กี่เดือนอีก 2-3 เดือนยุบสภาแล้วจะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วซึ่งคุยกับอาจารย์ปริญญากับอาจารย์ยุทธพรว่ามันจะมีผลกับการเลือกตั้งในครั้งหน้าหรือไม่ผมก็ถามนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการที่จะปั้นรูปแบบการเมืองในอนาคตให้ออกมาเป็นทางใดทางหนึ่งหรือไม่จากใครบางคนหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่รู้แต่ผมถามทั้งสองท่านว่ามันมีโอกาสเป็นไหมอาจารย์ยุทธพรก็ชัดเจนบอกว่าก็ถ้าสมมุติฝันจินตนาการก็อาจจะใช่ ว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะปั้นให้การเมืองออกมาไปทางใดทางหนึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
นะฮะก็เขียนกันเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งอาจารย์ปริญญาบอกว่ามันมีโอกาสยุ่งได้ ถ้าเกิดอาจารย์อาจจะต้องทวนกันนิดนึงเพราะคุณผู้ชมหลายท่านก็ยังงงอยู่นะแล้วผมไม่อยากจะพูดสรุปเดี๋ยวอาจจะสรุปผิด คือความหมายคือว่าอาจารย์ปริญญากำลังจะบอกว่าถ้าศาลอาญารับ ศาลฎีกา โทษทีศาลฎีการับถูกไหมฮะแล้วก็ต้องมีการสั่งว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ความจริงแล้วเนี่ย จะ ตาม มีผลพวง ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เว้นแต่ จะมี ศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ฮะ ไม่เหมือนศาลรัฐธรรมนูญนะ ฮะ ถ้าเป็นการร้องคุณสมบัติเนี่ยศาลเนี่ยจะหยุด อ่ะ ไม่หยุดก็ได้ ครับ แต่ของกรณีของคดีจริยธรรมเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องจริยธรรมที่มาจากปปชเนี่ย รัฐธรรมนูญบอกเลยต้อง ให้ ห ห ยุ ยุ ด ด ปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเป็นสสให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ อ่า เว้นแต่ศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ทีนี้มันเป็นช่วงที่เรียกว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องการเลือกตั้ง อืม การสมัครสสแล้วการเป็นสสในการที่จะตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง ผมก็มองว่าถ้าหากว่าศาลรับคำร้องแล้วเนี่ยถ้ากระบวนการเหล่านี้มันเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้ง มีความเป็นไปได้มาก ว่าศาลท่านจะไม่สั่ง ท่านจะสั่งให้ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ อ่า เป็นไปได้มาก เพราะว่ามันจะเพราะว่าศาลยุติธรรมท่านจะพยายามเลี่ยงไม่ให้กระทบกับเรื่อง อ่ะ การเมือง ถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงซึ่งเราสมมติกันนะฮะคุณผู้ช ครั ม บ ถ้าสมมติศาลสั่งบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ครับ แล้วเข้าสู่การเลือกตั้งต่อไป ครับ แล้วพอเลือกตั้งอะไรเสร็จ คือแบบนี้มันดีมันแบบนี้มันดีในแง่ที่ว่าถ้าหากว่าผิดต้องพ้นตำแหน่งสสปฏิริษีก็เลื่อนขึ้นมา ก็ขึ้นมา อย่างเงี้ยมันดูทำให้กระทบต่อเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกในการเลือกตั้งน้อยกว่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมติศาลสั่งบอกว่า ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะอาจารย์ยุทธพร ครับ คุณปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ครับ คุณไปลงเลือกตั้งอะไรก็ว่าไปเสร็จ ครับ ปุ๊บพอเลือกตั้งตัวเลขออกมาเสร็จปั๊บเรียบร้อย ครับ เกิดศาลอ่านคำพิพากษา แล้วสมมติหลุดจากตำแหน่งใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นบัญชีรายชื่อก็เลื่อนขึ้นมา อยู่ในตำแหน่งคุณก็หลุดออกไป เออ บัญชีรายชื่อก็เลื่อนขึ้นมา คือจริงถ้าพ้นตำแหน่งไปเลยเนี่ยปัญหาน้อย คือผิดจริงตอนพิพากษาเลยเนี่ยแต่ระหว่างรับคำร้องแล้วหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยปัญหามันเยอะเพราะมันกระทบต่อการทำหน้าที่ในสภาโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่กำลังมีการตั้งรัฐบาล หลังเลือกตั้งด้วย อันนี้คือฉากทัศน์ที่หนึ่งนะเดี๋ยวผม ครับ อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจกับฉากทัศน์ที่หนึ่งคือเป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าสมมติเกิดสั่งไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณไปเลือกตั้งเสร็จปุ๊บแล้วก็ศาลมีคำสั่ง อาจจะมี พิรณ ฉากทัศน์อาจารย์ยุทธพรด้วยคือปปชอาจจะถ้ายุ่งนักก็ ไปหลัง ไปยื่นหลังเลือกตั้งเลย ไอ้หลังเลือกตั้งเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเอาแค่ก่อนสมมติ ถ้าก่อนก็ ให้คุณผู้ชมได้เห็น ประมาณ ภาพรวม นี้ ทั้งหมด ครับ จะได้เข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ ครับ นะครับเอาเป็นว่าฉากทัศน์ที่หนึ่งไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ครับ 44 สสคุณก็จะไปใครจะลงสมัครเลือกตั้งใครอะไรก็ว่าไป 25 คน25 คนอะไรก็ว่า ครับ ไป พอโหวตออกมาปุ๊บสมมุติคุณได้กลับมาเป็นบัญชีรายชื่ออีก แล้วหลังจากที่ตัวเลขออกมาแล้วเลือกตั้งเสร็จแล้ว เกิดศาลมีคำสั่ง ครับ ให้พ้นจากตำแหน่ง ครับ คุณก็พ้นไปเลย พอพ้นไปเสร็จปุ๊บบัญชีรายชื่อลำดับถัดไป ครับ ก็จะขึ้นมาขยับขึ้น ผมถึงวิเคราะห์ไปในช่วงเวลาที ซึ่ง วี ซึ่งขยับขึ้นมาเขาก็สามารถปฏิบัติห ว่า น้าที่ เขา ใน มี การ แนวโน้มจะสมัครในแบบบัญชีรายชื่อด้วยเหตุนี้ โอเค สมมติเป็น ครับ บัญชีรายชื่อปุ๊บก็บัญชีรายชื่อถัดไปก็ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถที่จะโหวต ครับ นายกอะไรก็ว่า ครับ ไปถูกต้องไหมฮะ ครับ แต่อาจารย์ปริญญาจะบอกว่า และแบบเนี้ยมันจะดีกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เอาในแง่ของเจตนารมณ์ อ่ะ ของประชาชน สมมติหยุดปฏิบัติหน้าที่ ครับ แล้วศาลไม่ได้สั่งว่าห้ามหยุดปฏิบัติหน้าที่นะหมายถึงว่าศาลไม่ได้สั่งว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คือหยุดปฏิบัติหน้าที่ เสร็จปุ๊บคาอยู่งั้นเลย ครับ ต่อให้ น เป็น นี้ยุ่ง เลือกตั้งอะไรไม่ได้เลย อันนี้ยุ่งเพราะว่าในแง่ของเจตจำนงของประชาชนเนี่ยมันจบที่หีบบัตรเลือกตั้ง อ่า ใช่ไหมครับ เราจะเลือกพักแดงพักส้มพักน้ำเงินหรือพักสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนมี 2 ใบเท่ากันโอเค เว้นแต่คราวนี้อาจจะมี 4 ใบใช่ไหมแต่ว่ามีสสเขตหนึ่งสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งแล้วก็จบลงด้วยจำนวนสสสูตรตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับถ้าไม่ผิดไปจากนี้ ถ้าไม่มีพักไหนขึ้นมาโดดเด่นมาก มันก็มีแค่นี้แหละครับ คือไม่ส้มก็รวมส้มรวมกับแดงส้มรวมน้ำเงินหรือน้ำเงินรวมกับแดง ทีนี้พอพักส้มเกิดหายไป 25 สมมติหยุดปฏิบัติหน้าที่ หาย25 เขาทำอะไรไม่ได้เลย เกิดตัวเลขเนี่ยเขาชนะอันดับ 1 ชนะอันดับ 2 แค่ 20 อย่างเงี้ย เพราะหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่คือรายชื่อต่อมาไม่ขึ้นมานะ ใช่ครับ เขาฟรีซอยู่อย่างนั้น เพราะว่ายังไม่พ้นตำแหน่ง อันนี้คือความยุ่งไง ผมเลยมองว่าศาลยุติธรรมท่านก็เห็นปัญหานี้ โอเค ท่านคงจะเลี่ยงไม่ให้เกิดเรื่องการเมืองแบบนี้ นั่นคือฉากทัศน์ที่หนึ่งฉากทัศน์ที่สองก็อาจจะเป็นฉากทัศน์ของอาจารย์ยุทธพรที่ หลังเลือกตั้ง ให้ ซะเลย หลังเลือก หลังเลือกตั้งไปเลย หงเกตั้ง แล้วค่อยตัดสินอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงก็ว่าไปหลังเลือ ครั ก บ ตั้ง เมื่อเห็นตัวเลขต่างๆ ในการเลือกตั้งออกแล้วนะเพราะณวันนี้เนี่ยตัวเลข 3 พักนะครับก็คือพักประชาชนพักเพื่อไทย และพักภูมิใจไทยเนี่ยสำหรับสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันนะครับ
รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 68% ของสสทั้งหมดนะแต่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยลืมว่าอาจจะมีพรรคที่ล้มหายตายจากไป อย่างน้อยวันนี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่รวมไทยสร้างชาติละนะอาจจะไม่มีในการเลือกตั้งครั้งหน้า พลังประชารัฐจะยังมีอยู่ไหมมีเหลือแค่เท่าไหร่อะไรต่างๆและคราวนี้พอถ้าเกิดการมารวมพรรคอะไรแบบนี้ครั้งหน้า3พรรคเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่สัดส่วน 80%ถ้าเราคิดฐานจากสสชุดนี้นะครับ3พรรคตรงนี้ก็อยู่ที่ 80%มัน 80% หมายว่ากำหนดชี้นำทิศทางของการเมืองได้ละนะไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลการเลือกนายกนะรัฐบาลจะผสมออกมาในรูปแบบไหนสมการแบบไหนมีพรรคอะไรบ้างนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพว่าถ้าคดีนี้ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลบวกผลลบนะครับจะมีผลต่อการเมืองหลังจากนั้นอย่างไร อันนี้คือในฉากทัศน์ที่2ครับ พรรคประชาชนผมค้างกับอาจารย์ยุทธพรไว้ตอนแรกอาจารย์จะวิเคราะห์เรื่องของพรรคประชาชนกับ ครับ การเซ็น MOU MOA โทษที MOA ครับ MOA MOA Memorandum of Agreement แล้วศาลฎีกาไม่ใช่ศาลอาญาทินมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณทินดูการเมืองบ่อยๆ จะจำได้หมดเลยเรื่องพวกนี้นะฮะ คือพวกเราพูด MOA มาตลอดนะอยู่ดีทำไมพูด MOU อ่ะทินเป็นอะไรอ่ะคุณอะเอาวันเกิดมากินหน่อยซิกดไหลย้อนมาแล้วเนี่ย พอดีไปพูดเรื่อง MOU 4344 มาก ใช่ไหม MOU 4344 พูดเยอะจนแบบติดมามัน MOA อาจารย์วิเคราะห์หน่อยฮะพรรคประชาชนกับ MOA ในครั้งนี้บาดเจ็บไหมฮะหรือว่า ก็ ได้คะแนนเลย ได้รับผลกระทบพอสมควร ฮะ เพราะอะไรเพราะว่าหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางเลือกของพรรคประชาชนในวันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีจำกัดอยู่เพียงแค่2ทางนะคือโหวตให้พรรคภูมิใจไทยหรือว่าโหวตให้พรรคเพื่อไทยนะถ้าวันนั้นพรรคประชาชนตัดสินใจงดออกเสียง ก็ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมันเกิดไม่ได้นะเพราะด้วยสมการการเมืองณตอนนั้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีพรรคใหญ่1พรรคเป็นพรรคร่วมรัฐบาล หรือไปโหวตในการจัดตั้งรัฐบาลจึงจะสำเร็จนะแต่คราวนี้เนี่ยในแง่ของภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยเขารวมกันไม่ได้ละณชั่วโมงนั้นนะและในขณะเดียวกันถ้าพรรคประชาชนไม่ร่วมกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็จะทำให้เกิดทางตันทางการเมือง และอาจจะนำไปสู่การยุบสภาคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้ก็เกิดคำถามแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการไม่ใช่เหรอยุบสภาแล้ว ก่อนหน้านั้นก็เป็นข้อเสนอของเขาในก่อนหน้านั้นนะครับและในขณะเดียวกันในการตัดสินใจในการไปร่วม MOA เนี่ยนะครับ5-6 ข้อเนี่ยในการที่จะร่วมกับการโหวตให้กับทางภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็โหวตเสร็จก็ถอยกลับมาเป็นฝ่ายค้านด้วย ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์นะว่าเป็นการตีเช็คเปล่าให้รัฐบาลหรือเปล่านะทำไมไม่ไปร่วมในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลรับตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีต่างๆซึ่งตรงนี้จะเป็นการควบคุมในฐานะของคณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหารด้วยกันนะซึ่งการไปควบคุมตรงนี้อาจจะดีกว่าการเป็นฝ่ายค้านแล้วควบคุมด้วยเพียงแค่ MOA นะซึ่งวันนี้เราก็เห็นได้ว่า MOA บางข้อเช่น MOA ข้อที่4เนี่ยบอกว่าห้ามกระทำการทางตรงทางอ้อมเนี่ยเพื่อจะทำให้เกิดเป็นเสียงข้างมากก็ไม่เห็นจะมีการเคารพอะไรกันตรงนี้เนี่ยครับ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่นี่คุณเทียนก็บอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่เป็นการเติม ก็ไม่รู้ฮะก็ ภู ภู มิ มิใจไทยเขาไปไหนเขาก็ชวนหมดนะฮะชวนไปยันงานส่งงานศพเขายังชวนมาเข้าร่วมพักเขาเลย แต่รัฐบาลเสียงข้างมากต้อง247 เสียง ใช่ ขึ้นไปนะฮะ ใช่แต่เขาไม่ได้สนใจที่จะชวนมาร่วมในรัฐบาลชุดนี้หรอกครับเขามองไปถึงเลือกตั้งครั้งหน้า ครั้งนี้เนี่ยภูมิใจไทยเขาอยู่สั้นยังไงก็อยู่สั้นผมยืนยันมาตลอดว่าอยู่สั้นเพื่ออยู่ยาว แสดงว่าเขาไม่ได้ทำผิดเงื่อนไข MOA สิครับเพราะว่ามันไม่ใช่ในยุคนี้ไงฮะว่าเติมเสียงเข้ามามี ความพยายามไงเพราะข้อ4บอกนะฮะไม่กระทำการก็หมายว่ายังไม่ต้องไปถึงจุดที่เป็นเสียงข้างมากเลยไม่กระทำการใดๆทั้งทางตรงทางอ้อมนะเพราะนั้นเนี่ยการที่จะตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยนะครับถ้าพรรคประชาชนเข้าร่วมในคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้ตรวจสอบถ่วงดุลในฐานะที่ร่วมอยู่ในคณะรัฐมนตรีด้วยอะไรที่เห็นความไม่ชอบมาพากลก็จะได้เอาออกมาบอกพี่น้องประชาชนหรือการตรวจสอบที่พรรคประชาชนเองตรวจสอบได้ดีอยู่แล้วในหลายเรื่องกระทรวงแรงงานอะไรเนี่ยก็จะได้เดินหน้าต่อและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปถึงขั้นของการทำประชามตินะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคประชาชนนั่นเลยเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีต้องเป็นผู้กำหนดคำถามริเริ่มประชามตินะแล้วครั้นี้ถ้าเขาได้นั่งอยู่ในรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมในการที่จะไปกำหนดคำถามประชามติตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นละถ้าอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอาจารย์มองว่านี่เป็นการตัดสินใจที่พลาดโอกาส ใช่คิดว่าพลาดโอกาสนะครับแม้ว่าเอาละจะฐานเสียงผู้สนับสนุนพรรคประชาชนบอกว่าตรงนี้เขาต้องการทำเพื่อที่จะได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญอะไรต่อแต่ว่าข้อวิจารณ์มันก็ไม่น้อยนะครับกับการโหวต MOA ครั้งนี้นะครับหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงขั้นเลยว่าหรือพรรคประชาชนไทยที่สุดอนาคตจะนำไปสู่การจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่
งั้นกลับมาที่อาจารย์วิเคราะห์ก่อนหน้านี้ที่ผมถามว่าการยุบสภามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์ปริญญาตั้งข้อสงสัยว่ามีโอกาสนะฮะที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะถึงวันที่ 31 มกราคมนั่นหมายความว่าอยู่ที่พรรคเพื่อไทยว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่อย่างไรถูกต้องไหมฮะและถ้าสมมุติเกิดมีการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนที่กำหนดแน่นอนเลือกตั้งมันก็จะเร็วขึ้นแต่อาจารย์ยุทธพรบอกว่าไม่น่าจะยุบสภาก่อนด้วยความที่ว่าพรรคประชาชนเองก็คงงดออกเสียง ครับ คราวเนี้ยถ้างดออกเสียงอีกมันจะไปซ้ำเติมในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพลาดผมไม่รู้ว่าเขารู้สึกพลาดหรือเปล่านะแต่ผมอนุมานเอาเองว่าโอ้โหไม่น่าไปโหวตให้คุณอนุทินเลย แต่อย่าลืมวันนี้เข้าสู่โหมดของการแก้รัฐธรรมนูญแล้วนะ 14-15 ตุลาคมเนี่ยสภาพิจารณารัฐธรรมนูญของ 3 ร่างนะครับร่างของพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยนะแล้วก็มีโอกาสแนวโน้มสูงด้วยนะว่ารัฐสภาคือสสบวกสวเนี่ยจะโหวตรับในร่างวาระแรกนะครับพอโหวตรับนั่นก็เข้าสู่วาระ 2 และสมัยประชุมเนี่ยสิ้นเดือนตุลาคมนี้ปิดแล้วนะครับเปิดอีกทีก็คือนู่นแหละ12 ธันวาคมนะครับซึ่งมันเหลือระยะเวลาเท่าไหร่ก็จะยุบสภาตาม MOA แล้วเดือนกว่าๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไปได้ครับที่ท้ายสุดแล้วก็จะมีอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่จะมีการสร้างวัฒกรรมรองรับความชอบธรรมต่างๆ มากมายได้ในการที่จะโหวตงดออกเสียงในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ เพราะเขามีเป้าหมายที่มันสูงกว่าแค่นี้ ครับ เรื่องของแก้รัฐธรรมนูญ อ่า ที่ค้ำอยู่ ครับ ก็เดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อ หรืออาจจะออกมารูปแบบที่อาจารย์ปริญญาบอกคือโหวตให้นะงดออกเสียงแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าคุณอนุทินต้องไปทำนู่นนี่นั่นอะไรต่อแล้วเนี่ยนะหรือ ก็ จะ คืออภิปรายเสร็จปุ๊บยุบทันที เป็น MOA ฉบับที่ 2 เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า อาจารย์ปริญญาคิด ผมอธิบายแบบนักกฎหมาย ฮะฮะ นะครับเพิ่มขึ้นมาคืออย่างนี้ครับรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยเนี่ยได้ทำในสิ่งซึ่งทำให้เกิดปัญหามากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสสทุกคนเป็นนายกได้หมดมันไม่มีว่าที่นายกเราต้องได้สสถึง 5% ของคือ25 คนของทั้งหมด อาจารย์มีชัยก็ไปทำให้กลายเป็นมีเฉพาะว่าที่นายกแล้วได้ไม่เกิน3 คนแล้วก็ต้องเป็นพรรคที่ได้สสถึง 5% ใช่ไหมครับทำให้ตัวเลือกมันน้อยลงประการที่2เนี่ยหลักการของระบบรัฐสภาทั่วโลกเป็นแบบนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเลือกนายกก็แบบเดียวกันรอบแรกเนี่ยใช้เสียงข้างมากเด็ดขาดคือต้องได้คนจะเป็นนายกในระบบรัฐสภาต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งเพราะถ้าไม่เกินขึ้นมามันอยู่ไม่ได้ถ้าถูกไม่ไว้วางใจเสนอกฎหมายก็ผ่านยากแต่ถ้าเกิดเลือกแล้วไม่สำเร็จรอบต่อมาเนี่ยเขาให้ใช้เสียงของพรรคของว่าที่นายกหรือคนไปแคนดิเดตที่มีเสียงสสเลือกมากที่สุดโดยไม่ต้องเกินครึ่งก็ได้เยอรมันก็แบบเดียวกันระบบรัฐสภาของไทยก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้ของเรานะครับรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าหากว่าภายใน30 วันหลังจากเปิดประชุมสภาครั้งแรกเนี่ยเลือกแล้วเสียงเนี่ยไม่เกินกว่ากึ่งหนึ่งนะคือไม่ถึง247ที่ผ่านมาเนี่ยนะให้เอาคนที่มีคะแนนมากสุดทูลเกล้าเลือกอีกทีหนึ่งนะเลือกตนแล้วยังไม่ได้เลือกซ้ำแล้วยังไม่ได้คะแนนมากสุดทูลเกล้าทีนี้ไม่ต้องเกินกึ่งหนึ่งคือมันไม่มีครับว่าถ้าเกิดเสียงไม่ได้แล้วยุบสภามันไม่มีเขียนเอาไว้ตรงนั้นมันไม่มีคือมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเลือกไงไม่สำเร็จเนี่ยโอเคมันต้องจะกลับมาพิจารณาอีกทีแล้วเอายังไงแต่ที่ผ่านมามันไม่มีเรื่องไม่สำเร็จไงคุณทินที่ผ่านมาคือถ้าหากเสียงเกินครึ่งไม่ได้ก็เอาคนคะแนนมากสุดแล้วนี่เป็นเหตุผลครับว่าในต่างประเทศทำไมถึงมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะเลือกรอบแรกมันรวมพรรคจนเกินครึ่งไม่ได้มันก็พรรคใหญ่สุดมันก็เลยกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยเหตุแบบเนี้ยอันนี้ไอ้ของเราเนี่ยนะครับรุ่น60อาจารย์มีชัยไปตัดเรื่องนี้ทิ้งมันไม่ได้เขียนไว้คุณทินนายกต้องมีเสียงเกินครึ่งเท่านั้นถ้าเกิดรอบที่ผ่านมาไม่สำเร็จเนี่ยนะครับในส่วนของพรรคส้มก็ไม่มีว่าที่นายกของเขานี่ถ้าหากไม่มีเรื่องกติกาว่าที่นายกเนี่ยคนในพรรคส้มที่เป็นสสก็เป็นใครก็ได้ใช่ไงนี่คือปัญหาก็เลยมีตัวเลือก2ตัวที่เป็นว่าที่นายกที่เป็นได้ในขณะนั้นที่ถูกเลือกก็คือคุณอนุทินกับคุณชัยเกษมเนี่ยมันคือตัวเลือกของเขามีเท่านี้แล้วผมเข้าใจว่าถ้าจะฟังที่อันธนาธรเขาอธิบายเนี่ยเรื่องแกรนด์คอมโพมิสเนี่ยเขาเข้าใจว่าคงต้องการที่จะปลดล็อกเรื่องสว1 ใน 3หวังว่าจะทำให้เกิดประตูหรือมีกุญแจไปสู่การจะแก้รัฐธรรมนูญทีนี้ก็ต้องรอดูแล้วครับสวด้วยไงครับใช่ครับต้องการเสียงสวด้วยนะครับคงไปตรงนี้นะครับเพื่อให้เกิดตรงนี้ทีนี้แต่ถ้าหากว่าเกิดมีการยุบสภาก่อน11 มกราคมเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จที่จะมีสสรนะครับรูปแบบชัดเจนจนกระทั่งเอาผ่าน3 วันละ
แล้วก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยก็ทำตามรัฐธรรมนูญคือไปทำประชามติ ก็คือไปทำในวันเลือกตั้ง การจะมีประชามติได้เนี่ยมันต้องผ่าน3 วาระ ถ้าหากว่ายุบสภาก่อน ก็ไม่เกิด ก็ไม่เกิด อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็ ทีนี้ สอดคล้องกับที่ มันก็เลยกลับมา อาจารย์ ที่ประเด็นตรงนี้ของพรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทยก็ต้องระวัง เพราะจะกลายเป็นต้องข้อหาว่าขวาง ก็ในเมื่อเขากำลังพิจารณาสสรอยู่อ่ะคือผมเล่าให้ฟังโดยสรุปนะครับ3 พรรคเนี่ยเชื่อว่าน่าจะผ่านหมด เชื่อว่านะแล้วเขาจะไปรวมเป็นร่างเดียว คือ3 พรรคเนี่ยนะครับเหมือนกันในหลักการนะครับ ครับ คือให้รัฐสภาเลือกสสรเลือกไม่เลือกโดยตรง เพราะสามนูนมาห้ามไม่เลือกโดยตรงนะฮะไม่ได้ห้ามหรอกแต่ใช้คำว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างนูนโดยตรงผมพูดตรงนี้มันเป็นข้อกฎหมายเราข้ามไปก่อน แต่เรื่องของเรื่องคือว่าดังนั้นทั้ง3 ร่างคือให้รัฐสภาเลือกเหมือนกันหมดที่ต่างกันคืออะไรไหมคุณทินไอ้ที่มาว่ารายชื่อไปให้รัฐสภาเลือกเนี่ยของ3 พรรคเนี่ยเขาต่างกัน ต่างกันโอเค ถ้าเขาตกลงกันได้เนี่ยก็เดินหน้าไป ก็จบ ทีนี้ถ้าหากว่าในทางการเมืองรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากยุบเกิดเปิดให้ปลายไม่ต้องใจเนี่ยมันนำไปสู่การยุบสภานั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะโดนข้อหาตรงนี้คือหมายถึงว่าแทนที่สำเร็จก็เลยกลายไม่สำเร็จผมเลยคิดว่าพรรคเพื่อไทยเขาต้องดูมุมนี้ด้วย ดูทิศทางลมด้วย ผมก็เลยเห็นไปในทางอาจารย์ยุทธพรนะว่าเป็นไปได้ว่า ถ้าแบบนี้ก็ไปถึง31 มกราไหมแต่อย่าลืมนะคุณอนุทินก็พูดนะว่ายังไงเนี่ยอยู่ไม่เกิน4 เดือนแน่แต่อาจจะยุบสภาก่อนตรงเนี้ยให้รอดูคือสรุปคือตอนเนี้ยให้รอดูวันนี้กับพรุ่งนี้ครับว่าตกลงแล้วเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญให้มีสสรเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะโอเค อันนี้ก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมก่อนณตอนนี้นะฮะในเรื่องของการเมืองเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ แต่อยากจะไปที่พรรคการเมืองกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่ไม่เคยอยู่ฝ่ายค้านอยู่แต่ฝั่งรัฐบาล ตอนนี้อยู่แล้วนะ ตอนนี้อยู่ฝ่ายค้านแล้วครับ ก่อนหน้านี้ฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่อย่างรู้นะฮะ เล่นการเมืองมา14 สมัยไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน ถูกต้องไหมครับทิศทางการเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อยู่กับพรรคที่เป็นรัฐบาลเสมอนะครับโดยบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแกนนำหลักด้วยนะแต่ก็อยู่เป็นรัฐบาลเสมอนะครับขอเพียงให้มีตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับโดยล่าสุดคุณธนกิจไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรีพม.ซึ่งท่านธนกิจจิตอารีรัตน์ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับท่านสมศักดิ์มาตลอดถูกต้องไหมครับแล้วตอนนี้ไปอยู่พม.กับคุณอัคราพรหมเผ่าซึ่งเป็นน้องชายของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่านี่นะครับอยากทั้งสองท่านวิเคราะห์นิดนึงนะฮะว่าทำไมอยู่ดีเป็นเกมนี้หรือว่ามีอะไรที่มันแอบแฝงอยู่หลังจากนี้หรือเปล่าฮะอาจารย์ยุทธพรครับคือการเมืองไทยเนี่ยมันมีคำกล่าวอยู่อันหนึ่งเขาบอกว่าพรรคเดียวกันแต่คนละพวกแล้วก็พวกเดียวกันแต่คนละพรรคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโยกย้ายไปมาต่างๆสสเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่โดยตลอดอยู่แล้วครับนะหรือแม้กระทั่งการไปดำรงตำแหน่งโน่นนี่นั่นต่างๆเดี๋ยวก็เอาเข้าเอาออกขยับกันไปขยับกันมาเนี่ยแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยหนึ่งในคนก่อตั้งคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะนี่คือคนก่อตั้งพรรคภูมิใจไทยนะว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันพลิกเปลี่ยนอะไรไปมาได้โดยตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่เราจะเห็นคนจากขั้วหนึ่งไปดำรงตำแหน่งขั้วหนึ่งสุดท้ายกลับมาอีกอะไรต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้หมดนะคราวนี้ตอนนี้ทุกพรรคก็ต้องประกาศตัวเลขปักธงกันทั้งนั้นแหละครับนะเพื่อไทยประกาศ200ในขณะที่พรรคประชาชนไป250เลยนะแถมด้วยสสบัญชีรายชื่ออีกสัก20 ล้านนะครับตรงนี้ก็คือเป้าหมายที่ทุกพรรคประกาศกันหมดแต่สุดท้ายจะไปถึงไหมอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งในสนามเลือกตั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงเป้าที่แต่ละพรรคประกาศเนี่ยถ้ารวมทุกพรรคเนี่ยเป็นพันที่นั่งสสเนี่ย เป็นพันที่นั่งต้องขยายสภานะครับนะก็จริงมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับผมว่าครั้งหน้าเนี่ยโอกาสพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือพรรคประชาชนหรือพรรคภูมิใจไทยอันนี้เป็นไปได้ที่จะมาพรรคเพื่อไทยนี่พรรคเพื่อไทยอาจจะเป็น2หรือ3พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะยกเครื่องนะฮะยกเครื่องพรรคเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยเวลาคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยปัญหาวันนี้ไม่ได้เป็นปัญหานอกพรรคนะเพราะอะไรเพราะดูจากตัวเลขในการเลือกตั้งซ่อมนะครับที่เชียงรายที่ชนะก็ดีหรือศรีสะเกษแม้ว่าแพ้นะแต่มันสะท้อนภาพเห็นว่าฐานเสียงหรือแฟนๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะแต่ปัญหาก็คือว่าฐานเก่าไม่ไปไหนแต่ฐานใหม่ไม่มาเติมเนี่ยอันนี้คือโจทย์อย่างพรรคเพื่อไทยแล้ววันนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของกระบวนการบริหารภายในพรรคนะเพราะเป็นองค์กรทางการเมืองขนาดใหญ่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเส้นทางการเมืองที่มายาวนานแล้วเป็นองค์กรการเมืองขนาดใหญ่ ฮะ นะมันก็มีโอกาสที่จะต้องเกิดปรากฏการณ์อะไรต่างๆแบบนี้อยู่โดยตลอดอยู่แล้วครับอันนี้คือปัญหาโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทย ซึ่งวันนี้ผมว่าเพื่อไทยอาจจะอยู่ที่สักประมาณ100บวกลบอันนี้ ยังถึง100เหรอฮะ คิดว่ามีโอกาส โอเค งั้นผมขอนิดนึงก่อนที่จะไปที่อาจารย์ปริญญานะครับกับกรณีของท่านสมศักดิ์นิดนึงนะครับ คือการที่ move ที่ท่านธนกิจไปอยู่พมกับคุณอัคราพรหมเผ่านะครับกล้าทำใช่ไหมพรรคกล้าทำบ้างคุณอัคราพรหมเผ่าใช่ไหมฮะน่าจะใช่นะพรรคกล้าทำ ใช่ครับ พรรคกล้าทำอันนี้คือเป็น move เผื่อเลือกหรือเปล่า ก็ เผื่ เป็ อน เลือกจาก ก็เป็น หมอว่าส่ง ไปได้ก็ ให้ท่านธนกิจไปก่อน ครับ แล้วเดี๋ยวปูทางถึงเวลาค่อยมูฟไปเป็นไม่ได้ไหมฮะ ก็เป็นไปได้ก็บอกแล้วพรรคเดียวกันแต่คนละพวกเดียวกันแต่คนละพรรคเขาก็ย้ายอะไรกันได้ทั้งหมดนะครับ อ๋อเหรอ นั้นเราก็ไม่เห็นในสภาเยอะแยะคนอยู่พรรคหนึ่งไปโหวตอีกพรรคหนึ่งบอกเป็นเอกสิทธิ์สสนะจนกระทั่งท้ายสุดนำมาสู่คำถามของผู้คนว่าตกลงมันเป็นเอกสิทธิ์หรือมันเป็นธุรกิจกันแน่ ในเรื่องการย้ายพรรคการโหวตฟรีโหวตอันเนี้ยมันจะเป็นเอกสิทธิ์หรือสุดท้ายมันเป็นธุรกิจ โอเค ครับ แต่พรรคเพื่อไทยก็มีการแต่งตั้งใช่ไหมฮะคุณสุริยะแล้วก็คุณสมศักดิ์ใช่ไหมฮะบทบาทของทั้งสองท่าน ครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้ง ครับ ใช่ไหมคืออันนี้เป็นการพยายามล็อกเขาหรือเปล่าฮะ คือ ล็อกไม่ให้ไปอ่ะเอาเนี่ยเฮ้ยอยู่กับเพื่อไทยก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน มันก็ แต่ท่านธนกิจยืนตรงนี้แล้วเนี่ยไปพมแล้วเอาไง มันก็ ต่ ต้ อ องมีการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติครับในทางการเมือง แต่ว่าผมไม่คิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปถึงขั้นที่หลายคนบอกว่า0,000หรือว่าต่ำร้อยอะไรไม่ถึงขนาดนั้น ผมว่าอยู่ประมาณ100นะแล้วถ้ากระแสในโค้งสุดท้ายอันนี้คือเราวิเคราะห์บน ครับ ปัจจัยณเวลานี้นะครับ ครับ ในการเลือกตั้งเนี่ยมันมีกระบวนการเหล็กเยอะนะแล้วก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีโอกาสมากกว่า100เนี่ยก็ยังเป็นไปได้อยู่ ครับ ในขณะที่พรรคประชาชน ฮะ ก็อาจจะขยายฐานไม่ออกนะ ครับ ผมว่าก็คงได้ประมาณเท่าเดิมคือประมาณ150 150นะครับในขณะที่ภูมิใจไทย อันเนี้ยน่าจับตาว่าเขาจะกระโดดจาก 69 ที่นั่งเนี่ยนะครับขึ้นมาเกิน 100 ได้ไหม ครับ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ โอกาสเหมือนกันนะฮะ ครับ คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปภาพเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมฮะก่อนที่จะไปที่อาจารย์ปริญญานะอาจารย์ปริญญาสังเกตว่าบนเวทีตรงนี้ฮะที่เวลายืนขึ้นแน่นอนเราก็ต้องดูว่าแถวหน้ามีใครยืนกันบ้าง แล้วที่สำคัญใครยืนข้างๆ key person ตรงนี้คือคุณแพทองธารชินวัตรแล้วดูฮะคุณสุริยะยืนข้างๆนะฮะขวามือของคุณอุ้งอิงนะครับซ้ายมือคุณพงศักดิ์รัตมงษ์ไพศาลนะฮะนี่คือตอนยืนนะไม่ได้พูดถึงตอนนั่งตอนยืนนะครับคุณพงเทพเทพการจนาอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริคุณไพโรจน์โลสมุทรนี่นะฮะ โลดสุนทรขออภัยโลดสุนทรนะครับแล้วคุณอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะคุณพิชัยนฤตพันธ์คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยจริง ๆ อยู่ซ้ายนะซ้ายของเฟรมอยู่ข้างหลังนะครับมีจังหวะหนึ่งที่พอใช่ไหมช่วยแพนมันจะมีช่วยค่อยๆแพนจะเห็นท่านสมศักดิ์อยู่ข้างหลังนะฮะมันกลายเป็นมันตั้งข้อสังเกตไงอาจารย์ปริญญาทำไมคุณสมศักดิ์ไปอยู่ไกลจากข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆดูนะคุณสมศักดิ์เห็นไหมนี่คุณสมศักดิ์อยู่ข้างหลังนี่ฮะถ้าอยู่ข้างหลังอาจารย์ชัยเกษมเลยอะครับไปอีกแถวหนึ่งเลยนะฮะเนี่ยฮะที่ใส่แว่นอยู่ข้างหลังเนี่ยหลังสุดเลยครับแล้วท่านก็มูฟตัวออกไปอยู่ข้างหลังคุณบอยสรวงศ์เทียนทองแล้วก็หลุดเฟรมไปอาจารย์ปริญญามองยังไง คือจ กับ ริงๆ ประเด็น แล้วเนี่ย เรื่องของคุณสมศักดิ์ คุณ เทพ สมศักดิ์กับคุณสุริยะเนี่ยเขาไปไหนไปกัน ฮะ ไม่น่าจะแยกทางอย่างน้อยในขณะนี้ ครับ นะครับตอนนี้ก็เหมือนกับว่าให้คุณสุริยะมาออกหน้า ครับ การประกาศ 200 บวกลบเนี่ยเป็นการหยุดเลือดไหลนะครับยกเครื่องเนี่ยมันมีนัยยะอยู่สำคัญตรงเนี้ยฮะแล้วก็คุณแพทองธารเนี่ยได้ประกาศในวันนั้นว่า ครับ จากนี้ไปการตัดสินใจทางการเมืองของพรรคเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคก็เหมือนกับว่านี่คือการยกเครื่องอะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณทักษิณน่ะมีบทบาทมากเกินไป แล้วคุณแพทองธารฮะก็พูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคุณทินคงจะสังเกตใช่ไหมครับว่าคุณแพทองธารบอกว่าถึงแม้ดิฉันจะไม่ได้เป็นว่าที่นายกแล้ว ครับ ก็แปลว่าตรงเนี้ยเป็นการประคับประคองให้เลือดหยุดไหลนะครับแล้วก็ต้องรอดูว่า3คนของเขาที่เป็นว่าที่นายกเนี่ยจะเป็นใครบ้าง แต่ว่าจะเห็นได้เลยว่าในการรักษาจำนวนสสเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับคือไม่ลงจากอันดับ2หรือถ้าเป็นอันดับ3มาเนี่ยก็ไม่ห่างจากอันดับ2มากเกินไปเนี่ยคุณสุริยะเป็นกำลังสำคัญนะครับทีนี้คุณสมศักดิ์เนี่ยทำไมถึงไม่คือเอางี้คุณทินถ้าเราไปถ่ายรูปมียืนหลายๆชั้นเนี่ยคนแถว2แถว3มันต้องหาช่องให้เห็นหน้าอันนี้มันเจตนา แต่ตอนนั่งอยู่ข้างๆคุณภูมิธรรมเลยนะ ตอนนั่งไม่แปลก ตอนนั่ง แต่ตอนถ่ายรูปเนี่ยมันก็ว่า ตอนถ่ายรูปมัน คือถ้าพูดเหมือนกับว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับก็มีเผื่อไว้อะ
ว่าทางไปเนี่ยไม่ได้มีทางเดียวนะแล้วก็เผลอๆเนี่ยไม่ได้อยู่กับภูมิใจไทยด้วยนะถ้ามาอยู่กับเพื่อไทยอาจจะมาทางกล้าทำหรือไม่ แต่ขณะเนี้ยเขาอยู่กับเพื่อไทยก็อย่างที่ผมเรียนไปไงฮะว่าท่านธนกฤษไปอยู่กับทีนี้เนี่ยต้องกล้าทำแล้วถ้าวิเคราะห์เนี่ยคุณสุริยะคุณสมศักดิ์เนี่ยเขาก็วิเคราะห์การเมืองที่ผ่านมาขาดตลอดถูกครับว่าอยู่พรรคไหนจะเป็นรัฐบาลฮะคือการที่เอางี้เขาก็มีตัวเลือกแค่ส้มกับแดงโทษทีแค่แดงกับน้ำเงินไปน้ำเงินอาจจะไปยากเพราะว่าเหมือนกับมันมีที่ทางอยู่แล้วคืออย่าลืมว่าคุณสมศักดิ์คุณสุริยะเนี่ยเขาเป็นกลุ่มการเมืองที่เขามีฐานที่มั่นมีสสมีกำลังของตัวเองคือถ้ามาก็ไปเป็นมุ้งเป็นก้อนทำให้อาจจะเข้าไปอยู่ในภูมิใจไทยอาจจะไม่ง่ายอาจจะมองว่าโอกาสของการที่คุณอนุทินจะเป็นนายกต่อแล้วจะมาชวนเพื่อไทยไปร่วมรัฐบาลมีมากกว่าอ๋อเหรอฮะอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ใช่ไหมฮะเขาคงวิเคราะห์ทำนองแบบนี้ภูมิใจไทยมีโอกาสที่จะจับมือกับเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลร่วมกันทั้งที่ตอนนี้ก็ตีกันยับเลยนะฮะคือมันไม่มีใครได้คะแนนไม่น่าจะมีใครได้คะแนนเบ็ดเสร็จแลนสไลด์ไม่น่าจะมีนะครับแม้ว่าพรรคส้มเขาประกาศตัวเลขนี้ก็แบบเดียวกับเพื่อไทยประกาศในการเลือกตั้งปี66คือถ้าดูทีนี้ต้องพูดว่าเราพูดณวันนี้นะ14ตุลาคม2568นะ8ครับมันยังกว่าจะเลือกตั้งเนี่ยมันถ้าหากว่าคือเลือกตั้งคือ29มีนาคม69ถ้าหากว่าคุณอนุทินยุบสภา31มกราคมงั้นคะแนนมันขยับได้ยังมีขึ้นมีลงได้อีกใช่ไหมครับแต่ดูณขณะนี้นะครับเชื่อว่าไม่มีใครได้คะแนนถึงครึ่งต้องจับมือกันเพราะ3พรรคเนี่ยเรายังเป็นการเมืองแบบ3เศร้าหรือ3ก๊กอยู่เพราะก็มีแค่นี้ที่1ได้สิทธิในการเลือกก่อนอันนี้เป็นธรรมเนียมที่แข็งแรงของการเมืองไทยนะมารยาทเนี่ยให้พรรคอันหนึ่งตั้งก่อนงั้นถ้าเกิดสมมติพรรคส้มถ้าตามโพลไม่เปลี่ยนเนี่ยพรรคส้มมาที่1เขาก็จะเลือกไงว่าจะไปจับมือกับเพื่อไทยหรือจับมือภูมิใจไทยแต่สมมติเกิด2พรรคนี้เขาจับมือกันไว้ก่อนนะน้ำเงินกับแดงบอกถ้าส้มมาชวนเราอย่าไปนึกออกไหมครับโดนโดดเดี่ยวอีกคือคุณสมศักดิ์หรือคุณสุริยะคิดแบบนี้หรือเปล่าว่าโอกาสของส้มจะชวนเพื่อไทยมากกว่าจะไปชวนภูมิใจไทยแล้วโอกาสของภูมิใจไทยจะชวนเพื่อไทยอาจจะมากกว่าส้มหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมเข้าใจว่าในเมื่อตัวเลือกเขามีเพียงเท่านี้นะครับเขาก็เลยอยู่เพื่อไทยไปแล้วเพื่อไทยเนี่ยต้องการเขามากเพราะถ้าไม่มีกลุ่มของคุณสมศักดิ์คุณสุริยะเนี่ยเพื่อไทยก็จะเรียกว่าลำบากมากเลยจะต่ำลงมากว่า100ไปเยอะเลยตอนนี้ยังอยู่ในสถานะที่เรียกว่าตัวเลขแตะ100หรือเกินหน่อยๆยังเป็นไปได้อยู่นะใช่ไหมครับอยู่ที่ว่าจะทำยังไงต่อทีนี้เรื่องกระแสนี่สำคัญนะคุณทินสสเขตมี 80% คือ400คนในระบบบ้านใหญ่ที่มันสูสีกันเนี่ยในพื้นที่ต่างๆเนี่ยสุดท้ายชนะด้วยกระแสมันคือกระแสพรรคกับว่าที่นายกด้วยให้รอดูตรงนี้พรุ่งนี้ผมว่าคุณสมศักดิ์ก็คงแทงเพื่อไทยแล้วก็คงแล้วสนใจแต่ถ้าหากคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะถอนออกมาสิเนี่ยเรื่องใหญ่สำหรับเพื่อไทยน่าสนใจแต่ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการหมายว่าอยู่ตรงไหนที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดขนาดนี้คือเพื่อไทยงั้นผมขออนุญาตไปต่อเลยได้ไหมครับเพื่อที่จะโอเคพอเห็นภาพจากทั้ง2ท่านในประเด็นนี้นะครับคราวนี้ประเด็นเรื่องของการทำประชามติ MOU 43นะฮะว่าอันนี้คือเขามีแผนการนะฮะว่าจะให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะหลายคนก็มองว่าตรงนี้กำลังจะใช้กระแสของชาติมาเป็นตัวช่วยพยุงให้ตัวเองได้คะแนนนิยมมากขึ้นใช่หรือไม่นั่นคือข้อที่1ข้อที่2และการทำแบบนี้มันจะทำให้พรรคภูมิใจไทยในอนาคตขึ้นมาแรงเป็นอันดับ1ได้หรือเปล่าคือโดยเฉพาะเรื่องของกัมพูชาประเด็นแรกเลยเนี่ยคือการทำ MOU 43-14เนี่ยเอามาลงประชามติเนี่ยนะครับตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะเพราะอะไรเพราะว่า1ก็คือว่าการทำประชามตินั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยเรื่องการตกผลึกในสังคมพอสมควรที่เห็นตัวเลือกต่างๆแล้วนะครับอย่างเช่นในกรณีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเราคุยตั้งแต่ปี62นะครับมาถึงปัจจุบันเนี่ย68เนี่ย5-6 ปีแล้วนะครับกระบวนการในการที่สังคมตกผลึกเห็นทางเลือกแล้วนะว่ามันก็มีทางเลือกใหญ่ๆอย่างเช่น1ก็คือว่าจะเป็นคำถามว่าประชาชนต้องการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่
นะครับกับอันที่2ก็คืออาจจะถามว่าแก้แบบไหนจะเอาสสรไหมหรือไม่เอาสสรนะมันเห็นทางเลือกที่ชัดเจนละแต่ MOU 43-44เนี่ยเราเพิ่งมาพูดกันสัก 3-4 เดือนตรงเนี้ยนะเพราะสังคมยังไม่ตกผลึกเลยว่าทางเลือกหลักๆของมันมีอะไรบ้างนะอันที่2ก็คือว่าเรื่องของงานทางด้านความมั่นคงก็ดีงานต่างประเทศต่างๆก็ดีนะครับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศอะไรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เรื่องเทคนิคพอสมควรและหลายเรื่องมันเป็นข้อมูลลับนะในการที่เปิดเผยเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบก็ได้นะการเปิดเผยกับพี่น้องประชาชนคนไทยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับผมยืนยันว่ายังไงก็เป็นสิ่งที่ดีและการให้ประชาชนมีส่วนร่วมก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เราจะมั่นใจได้ไงว่าข้อมูลที่เปิดเนี่ยมันจะไม่ออกไปสู่ต่างประเทศเรามั่นใจได้ไงข้อมูลที่เปิดเนี่ยมันจะไม่ไปตกอยู่กับกัมพูชานะครับเรามั่นใจได้ไงว่าบางเรื่องที่เราดำเนินการไปแล้วกำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นผลลบกับเราหรือเปล่าถูกครับนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าจะทำประชามติได้ทั้งหมดนะครับและในขณะเดียวกันประชามติเองมันก็มีข้อจำกัดของมันนะคือมันก็ถามได้กว้างๆแค่นั้นนะครับมันไม่สามารถที่จะไปลงรายละเอียดอะไรได้มากวันนี้เรื่องบัตร4 ใบเนี่ยผมไม่ได้กังวลหรอกว่าคนจะกาผิดหรืออะไรต่างๆเพราะวันนี้คนไทยก็เรียนรู้นะครับเรื่องการเมืองเนี่ยกันเยอะแล้วนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ตัวเนื้อหาสาระมากกว่านะถ้าเนื้อหาสาระใน MOU เนี่ยคนยังไม่เข้าใจดีพอเนี่ยท้ายสุดมันจะกลายเป็นประชามติบนความว่างเปล่าคือไปลงประชามติโดยที่ว่าไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมายังไงสิ่งนี้ลงประชามติแล้วในด้านบวกจะเป็นผลลัพธ์ยังไงด้านลบเป็นผลลัพธ์ยังไงผลกระทบที่จะเกิดแต่มันเป็นกระแสไงครับกระแสตอนนี้คือเหมือนให้ยกเลิกก็นั่นก็ถูกปลุกปั่นแล้วนั่นมันก็จะถูกโยงมาสู่เข้าเรื่องของกระบวนการในการเลือกตั้งด้วยและเรื่องของการทำประชามติอีกอันหนึ่งด้วยคือเรื่องของรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าเรื่อง MOU เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะว่าเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารก็ไปพิจารณาตัดสินใจเขาไปจัดการเอาเองมีการตั้งคณะกรรมการของสภาด้วยนะศึกษาว่าควรจะยกเลิกอะไรอย่างไรแล้ววันนี้ MOU 43เนี่ยใช้มา25 ปีละนะอาจจะไม่ต้องยกเลิกก็ได้แต่ใช้วิธีการในการปรับปรุงแล้วคำถามคือถ้ายกเลิกเนี่ยกัมพูชาชอบนะครับเขาไม่ได้ไม่ชอบนะครับเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งในข้อที่ปรากฏใน MOU ก็คือว่าจะต้องใช้กลไกทวิภาคีในการเจรจาเมื่อไหร่ไม่มี MOU เขาก็ลากเราขึ้นศาลโลกเขาก็ลากเราไปศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเขาก็พยายามดึงมหาอำนาจเข้ามามีบทบาทนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรจะทำ MOU ขึ้นมาใหม่ได้เลยครับในสถานการณ์แบบนั้นอันนี้จริงๆคือรายละเอียด MOU ก็ถ้าจะพูดได้คือพูดได้อีกเยอะเลยแต่เอาเป็นว่าภาพรวมเป็นประมาณนี้แต่ก่อนที่จะกลับไปที่อาจารย์ปริญญานะครับนั่นหมายความว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยสามารถทำเรื่องกัมพูชาทำเรื่องไทยกัมพูชาแล้วให้มันสำเร็จผลได้ไปทางที่ประเทศชาติได้ประโยชน์อันนี้เขาจะได้คะแนนอีกเยอะเลยใช่ไหมแน่นอนวันนี้ไม่ว่าใครเขาจะมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้ไหมฮะก็มีโอกาสนะวันนี้ไม่ว่าใครก็ตามถ้าแก้ปัญหาในกัมพูชาให้สงบได้ระดับหนึ่งนะครับยั่งยืนเป็นเรื่องที่ยากเพราะปัญหากัมพูชานี้ยืดเยื้อเรื้อรังมาร่วมศตวรรษแต่ให้สงบระดับหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ได้รับคะแนนตรงนี้พอสมควรที่เราไม่เสียเปรียบนะครับคำถามเดียวกันฮะอาจารย์ปริญญาคิดว่าถ้าภูมิใจไทยสามารถหรือรัฐบาลชุดนี้สามารถทำเรื่องกัมพูชาไทยกัมพูชาได้ครั้งหน้านี่คือเขาถล่มเลยเอาเฉพาะ3 พรรคหลักนะครับจะเป็นส้มเป็นแดงเป็นน้ำเงินเนี่ยทุกพรรคก็ต้องทำสสให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เหลืออยู่คือการทำคะแนนซึ่งคุณอนุทินก็จะมีอยู่ในสภาวะที่ได้เปรียบกว่าพรรคอื่นเพราะว่ามีอำนาจบริหารในการสร้างผลงานใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงแรกเนี่ย3 เดือนแรก4 เดือนแรกเนี่ยนะครับคนยังไม่ค่อยจะอะไรใช่ไหมครับหรือจุดที่เป็นปัญหาก็ยังไม่มีดังนั้นโอกาสที่จะบวกอย่างเดียวเนี่ยจะมีมากเขาชัดๆเลยครับคะแนนนิยมคุณอนุทินตอนนี้แซงคะแนนของพรรคภูมิใจไทยไปแล้วเดิมเท่ากันหมดนะไตรมาสแรกคือเดือนมีนาคมเนี่ยปี68เนี่ย 3% เท่ากันคะแนนนิยมตัวบุคคลกับคะแนนพรรคภูมิใจไทยพอไตรมาส2เดือนมิถุนายนขึ้นเป็น9เท่ากันพอไตรมาส3นะครับภูมิใจไทยขึ้นมา13แต่คุณอนุทินกระโดดไป20นะครับนี่คะแนนพรรคเนี่ยนะครับที่เล่าให้ฟังไปเนี่ยพรรคภูมิใจไทย13แต่พรรคประชาชนเขาล่วงมาจาก46เป็น33ก็จริงแต่ยังห่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยอยู่20%ทีนี้ทุกพรรคอย่างพรรคส้มเนี่ยเขาก็ต้องจะหาทางทำยังไงให้ขึ้นไปใหม่ใช่ไหมฮะภูมิใจไทยก็ต้องหาทางขึ้นไปอีกนะครับเพื่อไทยก็ต้องขึ้นไปอีกแต่อย่างนี้ฮะมันเนื่องจากมันรวมกันมันมีเท่านี้มันมีใครขึ้นก็ต้องมีคนลงไอ้ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อที่ต้องติดตามดูกันต่อไปแต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ทุกพรรคจะต้องแข่งกันทำงานเพื่อประชาชนโดยคุณอนุทินเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่อง MOU เนี่ยผมตอบสั้นๆนิดเดียวผมก็สงสัยว่าอาจารย์บรศักดิ์ท่านอธิบายอย่างนี้ในสภา
บอกช่องสีเขียว ฮะ นะแปลว่าเลิก MOU ช่องแดงคือไปต่อ ผมฟังทีแรกผมก็งง ช่องแดง เพราะแดงมันต้องหยุดเขียวไปต่อสิ เลิกโอเค แต่อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยให้ใช้เลิก MOU เนี่ยคือใช้ช่องกาช่องเขียว เหตุผลคืองี้ครับ ขอรัฐบาลขอไฟเขียวจากประชาชน เพื่อให้ เลิก ย MOU ทีนี้ผมเรียนว่างี้ครับ คือเรื่องเนี้ยแน่นอนแหละคุณอนุทินก็ต้องเอาเรื่องเนี้ยเป็นเพราะว่าเรื่องชาตินิยมจะเป็นเรื่องที่ได้คะแนนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นการเปิดด่านเนี่ยเราจะไม่ได้ยินจากคุณอนุทินแน่ที่จะเปิด ครับ เพราะว่าเปิดแล้วมีผลเสียต่อคะแนนนิยม ถูก ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่าปัญหาใหญ่อยู่ตรงนี้ฮะรัฐบาลเหมือนกับตั้งใจที่จะอยากเลิกอ่ะแต่ว่าเหมือนกับกลัวคะแนนเสียงตัวเอง หรือเปล่า หา backup ทำนองนี้ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องการเมืองไปไงถูกไหมฮะพอมาขอไฟเขียวคำถามเนี่ยคือข้อแรกคือรัฐบาลต้องบอกมาว่าถ้ารัฐบาลอยากเลิกจนถึงกับมาขอไฟเขียวเนี่ยรัฐบาลจะมีอะไรให้แทนในการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เพราะการลบกันไม่ใช่คำตอบไงเราจะเอาอะไรมาแทนไอ้กลไกที่มีอยู่ แน่นอนครับ MOU มันใช้มามันตั้งแต่ปี344นะครับมันใช้มาตั้ง24 ปี 25 ปีเข้าไปแล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการทบทวนอยู่ อั แล้ว ปเดต อัปเดต เฟิร์มแวร์หน่อย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเลิกไม่เลิกไงแล้ว ครับ ยังไงต่ออตรงเนี้ยนะครับคนคงอยากฟังแล้วก็ข้อสำคัญคือ ฮะ ถ้าต้องมารอประชามติแปลว่าอะไรครับ ครับ โน่นเลยคุณทิน29 มีนา69 ถึงขยับได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยมัน คาราคาซังอยู่นี่นะฮะ มันควรจะเร็วกว่านั้น แต่ว่าผมว่าเรื่องที่จะไม่เกี่ยวกับ MOU นะต้องทำเลยเนี่ยคือเรื่องบ้านหนองจานหนองยาแก้ว ครับ ตรงเนี้ยคนก็รอดูฝีมือรอดูผลงาน เราก็ติดตามเรื่องนั้นอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ เอาละจากเรื่องนี้ผมขอไปเรื่องหนึ่งสั้นๆนิดนึงฮะคุณผู้ชมครับพรรคชาติไทยพัฒนา มีแววมาว่าถูกทาบทามไปเพื่อไทย โดยเฉพาะคุณวรวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคให้ย้ายไปอยู่ และอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ทั้งสองท่านมองอย่างไรครับในประเด็นนี้ แต่ก่อนที่จะฟังคำตอบคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตขายของแป๊บเดียวนี่ฮะอาจารย์ครับ นี่หมายถึงว่าเราพูดกันเยอะเลยต้องอม ใช่ฮะพูดคุยกันมานานฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปี อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากครับไมบาซินนะฮะผมขออนุญาตต่อเลยนะฮะจากไมบาซินหลังจากอมไปแล้วนะครับดมกันต่อเลยฮะอาจารย์ครับขออนุญาตครับอาจารย์ครับขออนุญาตนะครับ ดมกันจนมีนายกคนใหม่ยังดมไม่หมดเลยเนี่ย เอ๊ะทำไมนี่เวอร์ชั่นใหม่ล่ะฮะ เวอร์ชัน สีดำ ใหม่อาจารย์นะฮะฉลากสีชมพูนี่นะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง สูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products และผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยครับโอ้หอม รสนุ่มขึ้น นุ่มนะ รสนุ่มขึ้นนะ สูตรดอกไม้หอมนะครับคุณผู้ชมครับ ไปต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์นะครับทุกการใช้งานเลยครับ สร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพเหมาะอัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ 6 ลิตร ระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำนะครับทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษนะครับ Seagull Electric นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ของดีนะครับจาก Seagull Electric ครับต่อกันที่กรดไหลย้อนนะครับต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นเวลาคุณมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วยเบรกครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับ
พร้อมแล้วที่จะทำทุกเส้นทางของคุณอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Center นะครับ Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนวัตกรรมใหม่เช่นเดียวกันอันนี้ฮะนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri Screen นะครับนี่เป็นจอเสริมสุดล้ำนะครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจออาจารย์ทั้งสองท่านก็มองหน้าจอของตัวเองนะครับคือพร้อมๆกัน 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C เข้าไปก็พร้อมใช้งานทันทีครับน้ำหนักเบาฮะพกพาสะดวกด้วยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะฮะใน Facebook Tero Digital อย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันฮะขนาด 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับ 14 นิ้วคือตัวที่เราแสดงอยู่ณตอนนี้นะฮะ4 หน้าจอฮะ1 2 3 แล้วก็ตรงนี้หน้าจอคอมคุณเป็น4 หน้าจอทำงานอย่าง ไม่แจกจอมั้งนะฮะ อาจารย์ไม่ใช่คนแรกแล้วผมเชื่อไม่ใช่คนสุดท้ายที่ถามผมแบบนี้นะฮะผู้บริหารครับแจกหน้าจอไหมครับตอนนี้นะเรามีถกไม่เถียง Line Open Chat แล้วนะครับชื่อว่าบ้านถกไม่เถียง Fandom นะฮะบ้านถกไม่เถียง Fandom สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นครับสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนสนุกไปกับคอนเทนต์ Exclusive ก่อนใครนะครับก็สแกน QR Code ร่วมมาเป็นเพื่อนกันในบ้านถกไม่เถียง Fandom ณตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาสร้างรอยยิ้มไปพร้อมๆกันนะครับและอีกหนึ่งเรื่องฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับไปที่ Shopee ตอนนี้ฮะShopee ตอนนี้หรือไปที่ TikTok ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า CHOL ชนฮะ CHOL ชนครีมทามือครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับคุณผู้ชมครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับใช้น้ำมันหอมระเหยแท้ข้างในนะฮะ 100% แล้วครับน้ำมันหอมระเหยแท้ครับไม่มีน้ำหอมนะครับเป็นสูตรฟื้นฟูบำรุงนะครับของธรรมชาติอย่างแท้จริงไม่มีน้ำหอมไม่มีสารสงเคราะห์ใดๆนะครับไฮยาลูรอนิกนะฮะสารสกัดจากพิโอนีแล้วก็มีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายนะเป็นครีมทามือที่อยากจะให้ทุกท่านเปิดใจลองครับเข้าไปที่ Shopee พิมพ์คำว่า CHOL ชนครีมทามือนะฮะลองดูฮะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับกลิ่นหอมด้วยขอบอกของดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละทั้งสองท่านคิดว่าชาติไทยพัฒนาที่ถูกทาบทามจากพรรคเพื่อไทยนี่คือรายงานข่าวนะครับอาจารย์ปริญญาคิดว่า เขายอมรับนี่เขายอมรับแล้ว ว่าเป็นนายก แต่เขาต้องคุยกัน10 คน เป็นนายกด้วย คุณ เป็นแคนดิเดตนายก คุณวราวุธคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นจริงเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาต้องการคนไปดีเบต ฮะ ยุคนี้ต้องเป็นคนที่เรียกว่าดีเบตได้อะ อ๋อ นะแล้วก็ทันควันแล้วก็คนรุ่นใหม่คุณท็อปก็มีครบเครื่องในตรงจุดนี้ก็ไปเสริมจุดที่อาจจะไม่เด่น เพราะเรายังไม่เห็นตัวว่าที่นายกของเขานะครับ ครับ แล้วประการที่2เนี่ยเห็นไหมครับเขาแถลงวันนั้นเนี่ยเปิดตัวเนี่ยเขาเว้นสุพรรณบุรีกับนครปฐมไว้เนี่ยผมทราบว่าอย่างนั้นใช่ไหม น่าจะนะเห็นเว้นอ เขา ยู่ เคย ป่ะ ได้ยินครับได้ยินเว้นไว้ก็แปลว่าเขาก็จะมีเสียงแน่ๆถ้าเอาตามปัจจุบันถ้าเท่าเดิมคือ10 เสียงที่ยืนพื้นไว้ที่แต่เราไม่ทราบนะว่า10 คนเนี่ยจะมาใส่เสื้อเพื่อไทยลงสมัคร หรือยังคงเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาแบบเดิมแล้วคุณท็อปมาแค่ ตัว ว่าที่นายกไม่ทราบเรื่องนี้เราคือต้องรอคำตอบจากทางพรรคชาติไทยพัฒนาเขาเอง แต่ว่าง่ายคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าพรรคเพื่อไทยเขามีพันธมิตรละนะครับ อย่างแนบแน่นด้วย ไม่แข่งกันเอาง่ายๆครับ คือในสมัยปี66เนี่ยคุณทินรู้ไหมว่าในสสแบบเขตเนี่ย5 เขตของสุพรรณบุรีเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาเขากวาดเรียบ5 เขตแต่คะแนนบัญชีรายชื่อเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนามาที่3นะที่1คือพรรคก้าวไกลที่2คือเพื่อไทยส่วนในแบบแบ่งเขตเนี่ยนะครับแม้ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะกวาดเรียบ5 เขตแต่ที่2กับ3เนี่ยคือเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะสมมติว่าเขาพันธมิตรกับเพื่อไทยก็แปลแล้วครับไม่แข่งกันเองละนึกออกไหมครับเหลือแค่ว่า10 คนเนี่ยจะลงสมัครในเสื้อเพื่อไทยหรือพรรคชาติไทยพัฒนาเดิมแต่เพื่อไทยก็จะไม่มาแข่งกับพรรคชาติพัฒนาหรือถ้าแข่งหรือมันก็มาเป็นพรรคเพื่อไทยเลยงั้นไอการที่แบบอาจจะเพลียงพ้ำได้อะไรก็จะมีปัญหาน้อยลงแล้วการที่จะยกมือให้เป็นนายกกันแน่ๆก็จะชัดเจนคือผมเห็นว่าเขามีแน่ๆแล้วแหละเพียงแต่ว่าจะเป็นความร่วมมือถึงขนาดคุณวรวุฒิมาเป็นว่าที่นายกเลยหรือเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆเลย
แล้วก็สส10 คนนี้ ย้ายพักมา ย้ายพักเลย หรือเพียงแค่เพื่อไทยจะไม่ส่งแข่ง หรือเราไม่ทราบได้ ฝากพัก เราไม่ทราบได้ พักไว้กั แต่ บ เราเห็นความร่วมมือแล้ว คนอื่น แล้วก็คุณ ครับ ท็อปก็มาด้วยตั คว รับ เอง ครับ อาจารย์ยุทธพรคิดไงครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับคือมองจาก 2 มุมนะค ครั รับบ มุมของทางคุณท็อปแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนานะครับกับมุมของพรรคเพื่อไทยนะครับในมุมของคุณท็อปและชาติไทยพัฒนาเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสที่พรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ยจะขยายตัวเนี่ยภายใต้กติกาทางการเมืองแบบนี้บริบทการเมืองแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับแคนดิเดตนายกเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะถูกเสนอในสภาได้เลย ถ้าคะแนนเสียงไม่ถึง5%นะครับกลมๆคือประมาณ 25 คนนะวันนี้ชาติไทยพัฒนาเขามี 10 แล้วก็แนวโน้มเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นพรรคเฉพาะถิ่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะต้องมีช่องทางของเขาในการที่จะไปสู่เส้นทางทางการเมืองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะเช่นอาจจะไม่ได้มาทั้งพรรคนะมาเฉพาะคุณท็อปมา ครับ เป็นบัญชีรายชื่อและนั่งแคนดิเดตก็เป็นได้ ครับ หรือจะมาแบบยกพรรคก็เป็นไปได้นะอันนี้ไม่รวมถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับของคุณท็อปกับทางคุณทักษิณหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับในขณะเดียวกันมองจากมุมของเพื่อไทย วันนี้เพื่อไทยก็มีข้อจำกัดในเรื่องของแคนดิเดตนายกนะซึ่งถูกใช้มาเรื่อยๆละนะแม้กระทั่งในสมัยของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้เนี่ยเพื่อไทยใช้แคนดิเดตไป2 คนละนะครับเกือบจะต้องมีคนที่3ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยก็ค่อยๆทยอยลดลงไปเหมือนกัน การจะต้องหาแม่เหล็กและโดยเฉพาะต้องเป็นคนรุ่นใหม่ๆนะเพื่อที่จะเข้าสู่พื้นที่ทางการเมืองแบบยุคใหม่เนี่ยคุณท็อปก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันที่พรรคเพื่อไทยก็อาจจะไปทาบทามหรือหยิบจับตรงนี้ขึ้นมานะครับส่วนสมการจะออกมาแบบไหนคือมาทั้งพรรคหรือว่าจะมาเฉพาะตัวบุคคล ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมีการประเมินสถานการณ์การเมืองเพราะว่าอะไรเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามาทั้งพรรคมันก็จะมีข้อดีมาเติมให้เพื่อไทยก็มีเพิ่มมาอีกสัก9 ที่นั่ง10 ที่นั่งอะไรก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้ามาตรงนั้นก็จะทำให้เป็นปัญหากับเพื่อไทยเหมือนกันที่เป็นองค์กรการเมืองขนาดใหญ่อยู่แล้ว มีกลุ่มกวนการเมืองเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็เพิ่มเข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะกับการเป็นพรรคสาขาเนี่ยมันจะบริหารจัดการอะไรกันง่ายหรือไม่เอามาเฉพาะแคนดิเดตคนเดียวนะมันก็เป็นอีกสมการที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณท็อปอาจจะมาปรากฏตัวเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย รอดูกันต่อไปนะครับ อีกนิดนึงฮะพักกล้าทำวันนี้เป็นอะไรลิ้นพันกันทั้งวันเลยเนี่ย ขอแก้ข่าวปกติพี่ทิมไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย เออ แล้วเวลาอาจารย์ปริญญามาพี่ทิมเป็นอย่างนี้ไม่รู้เป็นเพราะ อาจารย์ปริญญามานั่งแล้วผมเกรงหรือเปล่าเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย ผิดพูดถูกลิ้นพันกันมั่วซั่วไป ไม่หรอก หมดเลยผม จัดเรื่องกัมพูชาเยอะ ก็เลยไปพันกันกับเรื่องกัมพูชา เอาละฮะทำให้ เอาพรรคกล้าทำมันยังไงฮะช่วยผมช่วย น่า พรรค จับ กล้า ตา ทำยังไง พักกล้าทำ คือเดิมเนี่ยพรรคกล้าทำเนี่ยเขาแซวว่า หลายสิบ พรรคกล้าทำเนี่ยเดิมก็แซวว่าเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยภาคใต้ตอนบนเพราะเพื่อไทยเนี่ยเขาลำบากมากในการไปเจาะสสเขตในพื้นที่ภาคใต้เขาลำบากมากเขาแปลว่ากล้าทำเนี่ยที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาชนะเลือกตั้งมาแล้วเลือกตั้งซ่อมใช่ไหมฮะแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเขาได้ลาจากคุณทักษิณมาอย่างน้อยณขณะนี้จะกลับไปรวมกันใหม่ยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่อง นะครับ อนาคต แล้วเนี่ยพรรคกล้าทำเนี่ยนะครับเขาคือในไปประมาณในภาคใต้เนี่ยนะก็จะเป็นการแข่งกันนะอย่างน้อยตอนบนเนี่ยนะครับระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าทำนะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยให้รอดูคุณอภิสิทธิ์ด้วยนะครับนี่ผมพูดเลยอีกพรรคเลยพรรคสีฟ้า ประชาธิปัตย์ เดี๋ยว18นี้อีก4 วันเขาก็จะโหวตเลือกนายกคนใหม่ โหวต จะกลับมาสู่อยู่ หัว พร ห ร น้ คฟ้าได้ไหม พรรค ใช่ครับ น่า คือ สนใจ มันมีคือนอกจาก3พรรคหลักเนี่ย ครับ นะครับมีน้ำเงินมีส้มมีแดงเนี่ยยังมีพรรคกล้าทำมีพรรคชมพูชมพูคือพรรค ชาติไทย ชาติไทยพัฒนาแล้วมีพรรคฟ้าเนี่ยที่เป็นตัวหลักๆ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติสงสัยจะลำบากนะครับเพราะว่าร วมไม่ไหว ส ละ อาจจะเหลือคุณพีรพันธ์กับไม่กี่คนใช่ไหมครับเพราะว่าหลักๆนี่ออกมาพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตยก็ดูแล้วก็ลำบากนะครับตรงเนี้ยแหละคือแต้มต่อของคุณอนุทิน หมายว่าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งในสายที่เป็นฝ่ายคอนเซอร์เวทีฟใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นเนี่ยอย่าลืมนะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคะแนนแบบบัญชีรายชื่อเขาเนี่ย 12.7% นะเกือบ 13%เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนเขาเลือกพลเอกประยุทธ์ยังมีอยู่ประมาณ 13% ครับ ใช่ไหมครับถ้า 13%นี้เนี่ยมาเป็นคุณอนุทินแทนล่ะ
คุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยที่เคยได้ 3 ตอนนี้ 13 แล้วนะ แล้วถ้าเกิดรวมไทยสร้างชาติมาอีก ใหญ่ ก็จะหมายถึงว่าก็จะมีสสบัญชีชื่อ เพิ่มขึ้น มาเพิ่มขึ้นจากเดิมมีเพียงแค่สสบัญชีแค่ 3 คนแล้วมาแปะเพิ่มในสสเขต ก็จะกลายเป็นมีสสบัญชีมาเพิ่มอีก 10 กว่าคนขึ้นไป อันเนี้ยผมคิดว่าถ้าคุณอนุทินคิดว่ายังเป็นต่อแล้วยังทำผลงานได้คะแนนเพิ่มขึ้น ใจก็คงไม่อยากจะรีบยุบสภาหรอก ฮะ แต่ถ้าหากว่ามีเหตุที่เรียกว่าจะทำให้แย่กว่าไอ้การยุบสภาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ต้องเลือก คือตอนนี้เรียกว่าจับตาไม่กระพริบแล้วก็เรื่องของรัฐธรรมนูญที่พิจารณากัน 2 วันเนี่ย ฮะ จะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ว่ายุบสภาก่อน31 มกราหรือเปล่า ยุบก่อนก็ไม่สำเร็จ ครับ โอเค ครับ ตามกันต่อ ครับ อาจารย์นิดนึงฮะ ครับ พรรคกล้าท อืม ำวิเคราะห์หนะครับ ผมว่าพรรคกล้าทำก็เป็นพรรคที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเติบโตมาแม้ว่าอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่าง ครับ แต่ว่าในแง่ทางการเมืองเนี่ยพรรคกล้าทำเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการในการดึงนะครับบรรดากลุ่มกวนการเมืองอะไรต่างๆ เหล่านี้แล้วก็เน้นการสร้างฐานระดับพื้นที่ ครับ เราจะเห็นตั้งแต่การเข้ามานะครับของพรรคกล้าทำเนี่ยเขาจะดูแลกระทรวงซึ่งมันส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในชนบท เช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับก็จะมีผลในเชิงนโยบายอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนี่คือการปูทางปูฐานในการที่จะมุ่งไปสู่พื้นที่ที่เป็นเขตต่างจังหวัดซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้จำเป็นที่ต้องสนใจในเรื่องภาพทางการเมืองมากนักนะเพราะเขาไม่ได้เน้นขายสสบัญชีรายชื่อนี่ครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ก็ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะกับการที่จะเป็นยุทธศาสตร์เหมือนกับป่าล้อมเมืองของทางพรรคกล้าทำนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่นี่คือการเมือง นี่คือสีเขียว สีเขียวอ้าว กล้าทำสรุปคือสีเขียว หลายสีเหลือเกิน หลายสี หลายสีเหลือ เป็ เกิ น น กีฬาสีแท้ๆแล้วตอนนี้ นั่นคือเราคุยกันวันนี้นะวันที่14 ตุลานะครับ แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในวันข้างหน้ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อย พรรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นอีกเยอะ ๆรอติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามมาดูโหวตกันนิดนึงได้ไหมฮะโหวตกันนะคุณคิดว่าสมัยหน้าพรรคส้มจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่เราถามแบบนี้นะครับได้ร่วมไม่ได้ร่วมไม่แน่ใจนะครับได้ร่วมอยู่ที่ 38% ไม่ได้ร่วมอยู่ที่ 48% ไม่แน่ใจที่ 14% นะฮะขอบคุณทุกท่านที่กลับเข้ามาโหวตเราอีกนะฮะมันเป็นอะไรทินโหวตเข้ามาอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเด้งไปนะครับโอ้ผมไม่ไหวแล้วสงสัยผมต้องไปเติมวิตามินในร่างกายแล้ว ต้องดมจะดมหน่อยไหม ดมจะดมขอบคุณอาจารย์ผมต้องดมจะดมโอเคนะครับอ้าวขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับ ครับ ลาผู้ชมไปก่อนครับ สวัส ทั้ง ดี หมด ครับ นี้คือตรงไปเที่ยงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ